109ญาติโยมปูจาได้พี่น้องศรัทธาจะร่ำรวยมีกินมีตานตลอดกาลเด้อแห่งประการหนึ่งนั้นญาติโยมจะได้เขียนรายชื่อเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดบารมีธรรมของท่านจะจดจารึกบันทึกบุญเป็นประวัติการประวัติศาสตร์แห่งชีวิตนำมาลิขิตห้อยไว้ในตุงปัจจัยเรียกกันว่าตุงเงินคำกำแก้วเวลใสเวลงามแล้วอธิษฐานจิตนำไปห้อยติดไว้ที่องค์ด้านข้างของพระธาตุเจดีย์วัดวังสิงคำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีหลายๆอย่างหลายๆประการที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประคับประคองช่วยกันในวันนี้แม้ว่าพี่น้องศรัทธาจะยังบ่มาถึงเตื้อแต่ก็ก้อยขับรถญาติโยมแต่เจ้านี่ตีสี่ตีห้าแตกตื่นเบินตามาฝนฝนอ้อยฝนตกญาติโยมตั้งละโปนตั้งบ้านทามาเจ้านี่น้ำท่วมทาศพเศร้าทาป่าดุกบ้านทาป่าเป่าแต่เจ้านี่หันในเฟซของท่านเจ้าวาดน้ำท่วมวาดไปเกิงหัวเข่าดังนั้นญาติโยมสาธุชนเจริญพรต้อนรับพี่น้องศรัทธาจะปูจาเฮาเป็นส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมในการหล่อหลอมองค์พระพุทธรูปทองคำนามอันเป็นมงคลว่าพระสิงห์คำญาติโยมนามอันเป็นมงคลได้ว่าพระสิงห์คำเมื่อเฮาจะได้ร่วมอนุโมทนากันแล้วเราจะต้องแปลงจิตแปลงใจให้งดงามเราจะต้องแปลงจิตแปลงใจให้ต้อมญาติโยมสาธุชนที่กำลังเดินทางมาบัดนี้เราจะได้ร่วมกันกินร่วมกันทานสาธุชนคนดีมีบุญทั้งหลายท่านเศรษฐีผู้ใจบุญท่านนายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนผู้มีบารมีธรรมทุกท่านลังไหลกันมาโดยเฉพาะแฟนคลับแฟนรายการวิทยุมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยหลวงพ่อดรครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงคำได้ประคับประคองเจริญศรัทธามาหลาย10 กว่าปีละเปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนมาร่วมกินร่วมทานกันในหลายๆบุญหลายๆงานในวันนี้เช่นเดียวกันหลายท่านหลายคนมาเป็นประจำแต่ว่าหลายท่านหลายคนกำลังได้มางานนี้เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นอันมงคลยิ่งใหญ่ญาติโยมมี2 ประการโดยกันประการแรกนั้นเราจะได้น้อมถวายมุทิตาสักการะเนื่องในสิริอายุวัฒนะมงคลครบ57 ปีหลวงพ่อดรครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์หรือหลวงพ่อประเสริฐวิสุทธาจารโรประการที่2นั้นเราจะได้ร่วมกันเททองหล่อองค์พระพุทธรูปทองคำในล้านนาจดจารึกบันทึกนามพระพุทธรูปองค์นี้เป็นมงคลว่าพระสิงห์คำเพราะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนามว่าพระสิงห์คำนี้เป็นนามอันยิ่งใหญ่เป็นพระนามอันมงคลเฮาท่านทั้งหลายจะได้เจริญวิวัฒนาสถาพร
เราท่านทั้งหลายจะได้มีอายุมั่นยืนยาวเฮาท่านทั้งหลายจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าดกุ้งรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาและในชีวิตของญาติโยมเพราะนั้นแล้วพี่น้องศรัทธาเมื่อมาถึงวัดวังสิ่งคำนี้ดังที่อาตมภาพได้บอกไปเบื้องต้นว่าเมื่อท่านทั้งหลายมาที่นี่แล้วเฮามาถึงวัดในขณะเดียวกันเฮาก็ยังมาเหยียบวังเหมือนกันมาได้กำไรชีวิตเนอะญาติโยมเนอะรถราเมื่อมาถึงแล้วขอเอาศรัทธาญาติโยมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปจอดต่างนอกเนอะมีเจ้าหน้าที่คอยแจ้งคอยบอกประสานศรัทธาอยู่นะครับเนาะเมื่อจะจอดก็ขอจอดด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะในวัดนั้นเฮาจะบะฮื้อรถมาจอดสักกันเลยนะครับบอกว่าจะข้างจะอยู่ตั้งข้างตั้งกลางตั้งหน้าตั้งในซ้ายขวาหน้าหลังบริเวณดังในวัดนี้เราจะใช้เป็นบริเวณประกอบพิธีทางศาสนาและจะเป็นบริเวณที่ต้อนรับญาติโยมศรัทธาสาธุชนติ่นจองของวัดอุบาสกอุบาสิกาเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีได้เตียวย่างไก่เข้ามาร่วมอนุโมทนากันญาติโยมสาธุชนทั้งหลายปอนดีปอนใจปอนเป็นมงคลมังกละจะบังเกิดขึ้นในวันนี้เริ่มตั้งแต่พิธีตอนเจ้าตะวานี่เป็นพิธีทักษิณานุปทานและเป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ทรงสตวงล้านนานพเคราะห์ตอนเจ้าวันนี้เบื้องต้นแรกนั้นก็จะเป็นพิธีบวงสรวงเอิญเจิญจวนเทวบุตรเทวดาอาหักเป็นอันดับแรกเบื้องต้นประอันดับที่สองนั้นจะเป็นพิธีสืบจาตาหลวงแบบล้านนาจริงไม่เฮาพระมหาเถรานุเถระพระสังฆาธิการประสงค์พิธีหลายรูปวันนี้เมตตาเดินทางมาไปนั้นแล้วเฮาพอมีเวลาแหมนักเนอะญาติโยมเนอะก่อนที่เฮาท่านหลายจะร่วมพิธีนั้นเก็บเกี่ยวตักตวงเอาบุญกุศลก่อนไผ่ที่ยังบ่ได้ปูจายังบ่ได้ปูจามแผ่นทองคำมงคลหรือแผ่นจตาราศีปีเกิดปากันเข้ามาที่กองบุญกองอำนวยการได้เนอพี่น้องศรัทธาเขียนรายชื่อบันทึกนามของท่านไว้พร้อมกับลงวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยญาติโยมสาธุชนมันบ่หายไปทางใดจึงมดตึงมอนจะล่อหลอมเป็นจิตใจเดียวกันวันนี้เฮาจะเป็นจิตใจอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะเฮาจะได้หล่อหลอมทั้งทองคำ1 สลึง2 สลึง1 บาท2 บาทแก้วแหวนเงินทองทุกสิ่งทุกประการจะได้หล่อหลอมแปรสภาพเป็นเส้นเป็นวงกลับกลายเป็นองค์พระพุทธปฏิมากรหรือนามมงคลว่าพระสิ่งคำนั่นเองเพราะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพิธีสืบชะตานั้นจะเริ่มในเวลา 9:30 นาทีหรือ 9 โมงครึ่งก่อน 10 โมงนะครับก่อน 10 โมงเราจะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาตอนนี้ยังมีเวลาแหมนักพอสมควรเนอพระสงฆ์พิธีก็ยังบ่มาเตื้อแหมเบิดท่านทั้งหลายเมื่อท่านทั้งหลายมาครบพร้อมต้อมกันแล้วก็จะได้เจิญญาติโยมได้นั่งพักผ่อนตามโต๊ะตามเต็นท์ตามเก้าอี้ตามตั้งปลำผำเปงปลำผำเต็นท์เจ้าหน้าที่เขาช่วยศาลาพระกำนันเนนก็ได้ถ้าเนนเขาช่วยพวกศาลากำย้ายมาทำเพศก็ได้ศาลาย้ายมาต้องเพศเลยเอามาตั้งทางไปเลยญาติโยมที่มาแล้วขอเมตตาเวลารอกำเนอะ
เดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีบวงสรวงตอนนี้เทบุตรเทวดาได้เปิดฟ้าเป็นเรื่องผ่านนาทีอันดีเนอะพี่น้องที่มาก็ไปทานข้าวต้มก่อนพระเนรวัดเฮาและเจ้าหน้าที่หรือป้อออกไม่ออกกรรมการเฮาคณะศรัทธาเฮาช่วยพอสถานที่ที่จะรอพระเจ้าเนอมาช่วยตั้งในช่างหรือว่าศาลาเนาะช่วยกันเคลียร์กันนะครับตอนนี้ไปจะได้ประกอบพิธีบวงสรวงเตปาอาหักเสียววัดเสียววาตลอดจนบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าอันมีป่อพญามังรายหรือป่อพญาเบงลายมหาราชผู้สร้างบ้านแต่งเมืองนบบุรีศรีนครปิงเชียงใหม่ตลอดจนกษัตริย์ล้านนากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ตั้งครูบาอาจารย์มีท่านครูบาเจ้าศีลธรรมศรีวิจัยสิริวิจโยซึ่งเราจะได้ขออนุญาตเอาสารูปของพ่อครูบามาปั๊มเหรียญซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ได้ทำเหรียญตัวเป็นเหรียญของพระหลวงพ่อพระสิงห์คำแล้วก็เหรียญด้านหลังจะเป็นรูปครูบาเจ้าศีลธรรมตอนนี้ช่างกำลังทำวันนี้เขาจะได้บวงสรวงเตปาเปิดตัวต่อจนอดีตเจ้าอาวาสผู้มีคุณูปการกวัดกวาอารามซึ่งวันนี้ได้รับเมตตาจากพ่ออาจารย์สะอาดทองขันพิธีกรพิธาจารย์ของล้านนาภาคเหนือเฮาวันนี้ได้เมตตาจะได้มาเป็นผู้อ่านองค์การผู้ชมบวงสรวงพี่น้องญาติโยมศรัทธาที่มาถึงแล้วก็บ่ต้องฟังเนอะจะเข้าปฏิโสจะเข้าอันมุทิตาก็รอก็เดียวพร้อมเดียวกันเพราะว่ามันมี2 งานส่วนที่ได้มาถึงแล้วก็เข้าตังในยังบ่ต้องพอหาตุลุงเด้อตุลุงจะประกอบพิธีกับป้านานแป๊บแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปขอญาติโยมศรัทธารอสักกรรมเด้อตอนนี้ไปเจริญพรเดินเจิญพ่ออาจารย์ป้านานสะอาดทองขันได้เข้าสู่พิธีการแล้วก็ตอนนี้ต่างช่างสลาเอมช่างหล่อพระก็กำลังจะได้ติดตั้งเสาที่เขาจะทำการหล่อในวันนี้ขอเจริญพรเจิญป้านานเนอะโย10 นิ้วตั้งวางกิ้วกายเก้าเกษาขอนอบน้อมยังพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอแตบใต้ไว้สาปรมีธรรมท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์ท่านเจ้าครูบาประเสริฐวิสุทธาจาโรวิสุทธาจาโรนะครับเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าที่การสมภารวัดวังสิ่งคำวันนี้เป็นวันมหามังกลาอันล้ำเลิศจะมีพิธีเททองคำหล่อพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าหลวงพ่อพระสิ่งคำในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ57 ปีของท่านพระครูเจ้าณบัดนี้ขอไหว้สาบารมีธรรมท่านพระครูเจ้าวิสิตศิลาภรณ์ได้ตามถูกตามเตียนสักการะบูชาพระเกี่ยวเจ้าทั้ง3เป็นเบื้องต้นณบัดนี้จากนั้นจุดธูป16 ดอกหรือท่านพระครูเจ้าอธิษฐานจิตเปิดฟ้าเปิดดิน
เปิดเอาบุญเอากุศลคุณงามความดีเปิดเอาโชคลาภมหาสมบัติพัสถานเข้าสู่ยังควงแก้วทั้งสามของวัดวังสิงคำเอาทูป16 ดอกคือท่านพระครูเนอร์วังข้าเจ้าว่าสเกตจบกับปักที่บายสีแล้วก็นิมนต์ท่านพระครูเจ้าตามอัธยาศัยนะครับเพื่อจะได้ต้อนรับพ่อแม่ศรัทธามาจากกวงจากไกลว่าท่านเจ้าพระครูเทศธรรมม่วนบอกว่าบรรยายบอกว่าจะเป็นธรรมมรดกกำเมืองเป็นที่ละเมาเอาใจทั่วเมืองล้านนาไทยวันนี้ทราบว่าพี่น้องเชียงรายจะมาตี 5โลนะครับได้ยินคมสันบอกคือพนานนะครับ วันนี้เต็มกวงแก้วทั้งสามเนี่ยเนอะศรัทธาทั้งหลายอธิษฐานจิตเนอท่านพระครูเจ้าจุดธูป16 ดอกไว้ถึง16 จันทร์ฟ้า15 จันทร์ดินบุญเนอศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายเปิดฟ้าเปิดดินเปิดโลกธาตุพระสุริยะเจ้าก็ส่องแสงมาอ่อนๆนะครับเป็นบุญเป็นบารมีณบัดนี้สักเกกาเมจะโลเปกิลิสิกาลาตาเตจันตลิเขวิมานเนทิเปละเทจกาเมตรุวนาคาหาเนเกหาจะอารามวัตุมิเขเตภูมิธาตโยจตุโลกปลาลาจายมราชาอินโตเวสสุวรรณราชาอริยเมตโยโปติสัตตาวกาตโยอริยสาวกาจะปุถุชนากัลยาณาจะสมาธิทีเอวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆเปปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังฆสกรวาอิโตฐานาโตยาวะปลัมปลาอิมัสมิงสุจักวะเลสุเตวตายังมุนิวรวจนังสาทโวโนสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมภทันตาธรรมสวนากาโลอายัมภทันตาธรรมสวนากาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาลีส่วนสาลีโยอัญจุลีอภิวาทปลัมมโลกนาพระพุทโธ3 โลกวาย10 นิ้วต่างทุกใจอภิวาทไว้นบกับบังกรมกับตังพระธรรมวโรดม84,000 พระธรรมขันธ์จอมเจืองอันเป็นที่ป้องกันเยือง
อกุศลเอาซองตาตนต่างไฟไหม้จิเตียนไตกราบปูจาเอาหะตายาหัวใจข้าเจ้าต่างดอกบัวเงาส่งกันทางปูจาพระสังฆังอริยญาจโดยความบ่ประมาทติทวารไว้พระเกี่ยวเจ้าตั้งสามพร้อมทวนปริปุณาก็แต้มใจไว้สายังองค์เทวามหาเทวาเจ้าตั้งหลายตั้ง16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดิน14 ชั้นบาดาลตั้งตานเต้ามัคควานอินตาธิราชมื่นโลกกธาตุแสนโกฏจักรวาลขอกราบนมัสการดวงทิพวิญญาณของพระครูบาเจ้าสินธรรมศรีวิจัยโยตนเป็นที่จังที่เปิงของสาธุชนาเจ้าคาตนบุญแห่งล้านนาไทยตลอดดวงทิพวิญญาณคงคูบามหาเถระสังฆเจ้าตั้งแต่ราชครูฝ่ายหินแต่เก้าแต่เงาทลาบครูบาสังฆเจ้าจุตนจุองค์ของนพบุรีนครเชียงใหม่ครูบาสังฆเจ้าที่เป็นอติตะเจ้าอธิการสมปานวัดวังสิงคำแต่เก้าแต่เงาทลามต่อเต่าถึงปลายอาลักษ์เทวาเจ้าที่อยู่ปกปักหักษาวัดวังสิงคำแต่เก่าเป็นประธานอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสลีอันล้ำเลิศผาสุดยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเมงก็หมดใสวันไตก็หมดปลอดนาคารตะเลิกก็มาได้ยอดมหาทานังคือว่าลักขณาก็มาอยู่ลายทีพัทเวทานโหราศาสตร์หากมีตามกำปีโหนโลกว่าวันนี้เป็นวันองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเกิดมาโพธโลกโลกาพญาจักรวรรติเกิดมาเป็นเจ้าโลกพญาอโศกมหาราชสร้างมหาธาตุ84,000 ดวงพระมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมด้วยอริยสงฆ์ปันปวงปากันแลกสังคายนาธรรมบ่ฮือตกต่ำกรรมศาสนาแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าสองปุญญาเทาสร้างบ้านแปลงเมืองหลานสาวเจือนเอวกาได้เป็นเจ้าแก่ไพรฟ้ามนเทท่านนั้นใจได้เป็นเศรษฐีแต่นพ่อเทวบุตรเทวดาคือต่อคนทุกคนพรานกำสมปานคือมีเข้าของมาก็สมดังคำปากมงคลกล่าวชี้ว่าอันจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสดีใจโจกอุตตมโยกเนืองนองหาฝนแก้วตกโถมทองในเจตุตลนากรเมื่อก่อนต้นกะละปะพึกพาพรเกิดกลางเมืองปาลาสีสับเป่าคำลำดีหลงไปแล้วคืนมาสู่ตาเก่าเล่มเขาเปล่าไปแล้วปล่อยว่าเต็มคืนมาปล่อยใจไปไถนา
ได้30 ไร่ขีไทยน้อยใหญ่เกิดเป็นคำตังมวลตุกกะตะสร้างสวนแปลงไร่ไอ้นางแก้วใจไข่มากำจูโตนลวดโปนจากกังวลลวดโปน ลวดโปนจากกังวลทุกสิ่งหมู่มิตรแก้วสหายคำอีพี่น้องลิงลูไหลมาเข้าของทะปนามีเหลือใจใครใดอันใดก็ง่ายเหมือนใจเข้าของมีในบ่ออกเข้าของแพ่ปอกหลวงหลายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็คือแพ่เต็มคอกแต่ดีลีควายทรปีแป้ป้อพญาอินห้างเสกต่อไอส่วนพญามารตั้งมวลมาลู่จริงเอาแต้นแก้วพระสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าผ้าแป้แล้วพุงหมู่พญามารนกใส่จะหน้าจ้างสารตัวกาพญากุศลาชได้นางหนุ่มนาพระภาวดีแม่ยักษ์ขีนีใจกาได้พามป่อกามาเป็นสามีกาเจ้ามโหสถามีอนุภาพชนะภาพแป้คนใจบาปจือเกวัตพรามเต้าศาสเนต ปันตาได้นางสุจดามาเป็นเตวีเก้าปลูกต้นโกยเกิดเป็นเครือคำฝังเสาเรือนเป็นเสาคำเลือดแล้วกลายเป็นแต้นแก้วพระพาญาจาส่วนได้นางจุมป่างามแอวแล้วมาเป็นลูกแก้วบุตรีแปลงเจ้าสาลีกับนางจุมปีปบคำแดงกลางไล่นางตอมคำได้พ้นจากธาตุใหญ่ก็ย้อนเจ้ามหาวงไปปลดโป่งไปเอากับทิพยาธรภายหลังมาเป็นกูเลี้ยงมอนพระนิยาแก้วอันว่าวันนี้เข้าของออกไปแล้วป้อยว่าเต็มขึ้นมาแต่ว่าดาจักมาปัญโจกพญาอาโศกผ่าแป้ถูกป้อมหองูได้ดอกไม้คำติบจากพญานาควิโบกลาปัดหนีจากยักษ์มาสู่เจ้าวรกิตติกาเจ้าเมืองจำปาไปอาลาอาดธนาพญาเวสันตลาเจ้ามาสวยเมืองดังเก่าเป็นตาเล่าโนสองตีก็แม่นวันนี้ยามนี้แต่ดีลีอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันเดเป็นวันทิธีอันวิเศษเหตุว่ามาตรงกับเดือน12เหนือออก4 ค่ำพรำวาเป็นโสริวานเม้งวันเสาร์มาจู้จอดลอดเถิงเติงวันที่22 สิงหาคมพุทธศักราช2563มาไกวบรรดาสาธุจนาน้อยใหญ่ก็มานั่งกันอยู่เรียงรายสาธุจนาหลวงหลายหมายมีทั้งสองกันหน้ากันนาทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีสาธุตันเจ้าพระครูวิสิทธิศิลาภรณ์พระอาจารย์ประเสริฐวิสุทธาจารโรเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอธิการสมปานวัดวังสิงคำเป็นประธานเก้าพร้อมกับโดยอันเตวสิงโยมเจ้าจุดตนจุบาลาองค์หนแห่งห้องปลายนอก
หมายมีคณะสัทธาตินจองห้องวานกุลุอุปาถากสนิบานตานเขาตุกหนุ่มเทายิงใจศรัทธาหลวงหลายหมายมีพ่ออาจารย์นำกินนำตาลเป็นเก้าคณะกรรมการวัยวัจกรตลอดเถิงแฟนครับของท่านพระครูเจ้าตัวล้านนาประเทศตะวันตกวันออกขอบไตและหนเหนือก็จริงได้ปากันจดเจือตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาถูกบุพภาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนมีบายสีใส่มาธรรมจักบายสีเทพบายสีพรหมบายสีตนบายสีลักษณ์บายสีปากสามพร้อมกับโดยเครื่องอุปโภคบริโภควลามิสะปูจาทั้งหลายมีตั้งมัชฌะมังสาตลอดถึงข้าวต้มข้าวหนมลูกสมของหวานเป้าตาลกล้วยอ้อยตั้งไว้เป็นถอยหากดูงามจิเตียนตามส่องแจ้งตั้งสี่แจ้งปริมณฑลใส่ชัดมงคลกันใหญ่ใส่ไว้อาจงามตาเครื่องโภชนาเป็นถอยมีตั้งจ้อน้อยและตุงใจลมปัดไหวกวัดแกว่งสัปปะแห่งเครื่องปูจานำมาทะปนาโดยใจชื่นสิบนิ้วยื่นยอดถวายเพื่อจะขอถวายสักการะปูจาอย่างองค์เทพเจ้าเทวามหาเทวาสมมุติเทวาเป็นเจ้าตั้งหลายในมหามังกลพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำหลวงพ่อประสิงห์คำนั้นแล้วพร้อมกันนี้ในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ57 ปีของท่านเจ้าพระครูวิสิตศีลาภรณ์ประเสริฐปิสุทธจาโลลูกศิษย์พระพุทโธตนผ่านเผาเพื่อท่านเจ้าได้การกุ่งรุ่งเรืองในศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเต้นเจ้าเทวาตั้งหลายได้โปรดย้ายสินทิพย์จากอังกาภาศาสตร์ไปบนมารับเอาอย่างเครื่องขีญาปูจาสการวรมิสะปูจาตั้งหลายในกาลบัดนี้ยามนี้บัดนี้ผู้ข้าขอยื่นยงองค์การเป้าเทวดาเจ้าตั้งหลายมื่นโลกแสนโกฏจักรวาลวสุลนันตุพงโตเตวสังขายโยวังลาภงโมเตวัดดาเต็มเต้าอันอยู่หักษาด้านดาวผืนแผ่นพระสุธาลวงนาสังขยาว่าได้240,000 โยจะนากะนานาอนันตาลวงสูงหาที่สุดบ่อใดไปต่ำไตลอดอเวจีเป็นแดนลวงแขวนเพิงอากะนิธาพรหมลวงก้มรอบขอบฟ้าจักกรวาลจุงมาเป็นสักขีพยานพำรู้ตั้งเตเจ้าที่อยู่ปกปักรักษายังว่าลาพุทธศาสนารักษาพระพุทธบาทพระธาตุเจ้าและเจดีย์รักษานกลบุรีบ้านเมืองเชียงใหม่ล้านนาไตแห่งห้องรักษาประเทศต้องห้องเกหะหอเรือนรักษามนุษย์ชาติเจ้าเมืองอยู่สร้างเทวดาอันอยู่หักษาป่ากวางวนาไพรในดง
ไอห้อมโหยอันเป็นกับโดยภูมิเทวดารุกขเทวดาปัปปตาเทวดาอรัญญาเทวดาอากาศเทวดาอันดูหักษาคงเขตทองประเทศต้องแห่งละประเทศต้องแห่งล้านนาไตในเมืองเชียงใหม่เชียงรายเป็นเก้าที่พระบรมธาตุสุเทพเจ้าและโดยตุงอันเป็นโดยสูงดูอาจเทวดาเจ้าอันอยู่หักษายังพระตำหนักแห่งพระบาทเจ้าฟ้าหลวงพระจอมขวัญแห่งราชคือพระราชชนนีศรีนครินทร์แม่ฟ้าอันอยู่แผ่นลาปัทวีล้านนาไตแดนเขตกับต่างเทวดาเจ้าอันอยู่หักษาพระตำหนักภูพิงราชนิเวศอันเป็นพระราชทานอันวิเศษเวไชยโยนเป็นพระตำหนักมหามิ่งมงคลของเมืองเชียงใหม่เป็นที่ประทับของพระบาทไทยมหาราชภูมิพลนิเวศนแห่งหองอยู่ในเตศต้องแห่งล้านนาไตแวดล้อมโดยเมืองลำพูนลำปางแป้น่านคามผ่านแม่ฮ่องสอนเชียงแสนเชียงหายเทวดาเจ้าต่างหลายอันอยู่หักษาที่ศักดิ์สิทธิ์ในล้านนาแคว้นหองอันประชาชนไหวนบน้อมคือว่าพระมหาธาตุเจ้าโดยเว้ากับตังพระมหาธาตุเจ้าผาเงาแถมเรากับตังพระมหาธาตุเจ้าจอมกิติกวนอามพระธาตุโดยงามเมืองห้องแผ่วอันอยู่หักษาวัดพระสิงห์และวัดพระแก้วยอดดอยตองรองลงมาอันอยู่หักษายังดอยพระบาทหักษาบนพระธาตุเจ้าเขาควายอันเป็นลักหายพระพุทธศาสนามาแต่ไทยทัดมาตั้งใต้คือพระธาตุเจ้าจอมแว่เมืองพานเทวดาเจ้าอันอยู่หักษาพุทธสถานแคว้นหองปุรีเศษต้องแห่งภูกามยาวดูสนุกเปิงเป่าขนาดเทวดาเจ้าอันอยู่หักษาบนพระธาตุเจ้าดอยตองอันคนตังผ่องนบน้อมไว้เทวดาเจ้าอันอยู่หักษาพระอารามใหญ่คือวัดสลีคมคำเทวดาเจ้าอันอยู่หักษาพุทธรูปังองค์ใหญ่คือสาลูกพระเจ้าแก่นไทยตนหลวงองค์นั้นใจสามานกับขอวอนวานดวงพระวิญญาณมหาราชเจ้าอันสืบเชื้อเผ่าวงลาวมาสร้างเมืองภูกามยาวแต่เก่าพระล่ามต่อเต้าพ่อขุนงามเมืองพระบุญเรืองต้นอาจเจ้าปราสาทเมืองขวางกับต่างเทวดาเจ้าอันอยู่หักษายังเมืองเขลางนครลำปางเมืองเก่าที่พระบรมธาตุเจ้าลำปางหลวงกับที่วัดพระแก้วดอนเต่ากลางเวียงแคว้นยิ่งขอเจ้าตั้งหลายอย่าได้ละทิ้งจุ้ยเลงแลเทวดาเจ้าอันอยู่หักษายังวัดพระธาตุเจ้าจ้อแห่ตีไว้เป็นลักหายพระพุทธศาสนาใหญ่แห่งเมืองโกสัยเทวดาเจ้าอันอยู่หักษายังวัดพระบาทมิ่งเมืองใจแก้วกวางเทวดาเจ้าอันอยู่หักษาปองปานในเขตปาลาน่านกวางมีฤทธิแก่นกาแข็งแรงอันอยู่หักษายังพระมหาจินาธาตุเจ้าเจ้แห่งดวงวิเศษรักษาโค้งเขตห้องนันทบุรีขอเจ้าตั้งหลายจุงได้ผ่านี้ทราบรู้ช่วยสู่ยูกำจัดภัยพิบัติอันจังมาบังเกิดคือปนเปิกนีไก่ซับพระโผยภัยอย่าได้มาไก่ขอกราบไหว
อาราธนาเทวดาเจ้าตนมีฤทธิ์เดชอันรักษาเขตทองพุทธศาสนารักษายังพระมหาเจติญาเจ้าองค์วีราคือพระบรมธาตุเจ้าหฤปุญใจและขออาราธนาอัญเชิญดวงพระวิญญาณสมเด็จสลีนงไวยแว่นฟ้าพระนางหนอลาจามเทวีพระมหาสุขตลาสีต้นใหญ่ทรงพระเมตตาใจสามานได้กระทำการก่อสร้างอย่างต้าตั้งหฤปุญใจขอได้ขายแผ่แก่ผู้ฆ่าทั้งหลายขอได้อยู่สุขสบายไปนาเตวดาเจ้าอันอยู่หากษายังวัดพระพุทธบาทตากผ้าป่าสร้างงามรักษายังเจดีย์สี่ครูบาเจ้าล้ำเลิศขออาราธนาอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพระมหาฤาษีต้นประเสริฐเรื่องฤทธิ์ที่ชื่อเทวราศีมีอนุภาพอันอยู่หักษาอุจุปตาโดยสุเทพหักอามได้จัดแจงคือพระภูบาลลูกเต้าต้นผาบดาวปุรีโจละนีเมืองใหญ่คือเจ้าหนอไทยคำแดงตนสร้างแปลงล้านนาไตแคว้นนี้เป็นที่อยู่อาศัยของดวงพระวิญญาณพระเจ้าโจละนีผลป้อพระหนอแก้วคำแดงได้สถิตแฝงอยู่เฝ้ายังแก่งปั่นเต้าเจียงดาวขอมาฟังข่าวสารแห่งภูคากับต่างดวงวิญญาณแห่งพระเจ้าเกิดนาอันได้สร้างสาพระมหาธาตุเจ้าพระบรมธาตุเตเป็นเก้านาเมืองเทวดาเจ้าตั้งหลายกันว่ารับฟังเสียงแห่งผู้อาจุงพร้อมนาสู่สมาคมมือเกิดสวัสดีองค์กรในการกระทำมหากุศลอันใหญ่เกิดจากใดเทน้ำทองคำล่อพุทธาลูปังองค์คำหลวงพ่อพระสิงห์คำในลาวพร้อมกันนั้นขอเทวดาเจ้ามาประสิทธิ์ประสาทประทานพรหรือกับตันเจ้าพระโควิสิทธิ์ศีลาพรประเสริฐวิสุทธิจาธาจโลลูกศิษย์พระพุทโธต้นผ่านเผาหือตันเจ้าได้เถิงถาดนั้นทันละสมดังกำมักกำผาธนาเตวดาตนมีอนุภาพอยู่รักษายังพระธาตุเจ้าดอยอินทนนท์รักษายังพระมหาเจดีย์หน้าพระเมธานีโดนติละนึก60 พรรษามหาราชพระบาทเจ้าภูมิพลพระมหากษัตริย์เจ้าจอมมิ่งเป็นที่ศักดิ์กะละเคารพบิ่งของปวงประชากับต่างเทวดาเจ้าอันอยู่หากษายังพระมหาธาตุเจ้าสลีจอมทองและพระธาตุเจ้าโดยเกิงอันเป็นที่เปิ้งมโนธรรมเทวดาเจ้าทั้งหลายจุ้งรับฟังเสียงแห่งปุคาอันน้อมหน้ายกนิ้วน้อมกราบบอนวานเทวดาเจ้าอันอยู่หากษาพุทธสถานแคว้นห้องโขงเขตต้องปวรวัดแม่ห้องสอนเมืองสามหมอกขอบอกกล่าวเชิญจูอันอยู่หากษาวัดพระธาตุเจ้าโดยของมูมีเลียดูลำนี้ขอมีความศักดิ์สิทธิ์วิ่งมงคลกับดวงพระวิญญาณของพระพรหมฤาษีตนทะลงวิจาคุณอันใหญ่ได้ก่อสร้างยังเมืองเขลางนครลำปางเมืองเอกสร้างเขตทองหฤปุญใจเทวดา
เจ้าต่างหลายอันอยู่หักษาล้านนาไตไต้ปืนฟ้าบัดนี้สาธุชนาเจ้ากากราบขอวอนขอพนมขอนกราบไหวขอท่านเจ้าได้มาได้ย้ายตีนติบเสด็จจากอังคปราสาทสวรรค์ไปบนโสมาโซสสมาคมพร้อมตั้งแต่เจ้าที่อยู่ภายบนมีดาวจัตุรงค์ตั้งสี่อันอยู่หักษาทิสาติไผ่มันดาวทตาทะอยู่โหนตอนออกเจ้าเป็นใหญ่แก่ยอดกันทาปาดาววิรุฬหายศใหญ่อยู่โหนใต้แห่งทิสาเป็นใหญ่กว่ากุพันดะใจก้าดาววิรูปักขาเป็นหัวหน้าแห่งนาคน้ำนากีอยู่ที่ตะวันตกสีวิลาตากุเวละหรือเต้าเวสสุวรรณเป็นใหญ่กว่ายักษ์สายักษ์สีอยู่หัวเหนือเป็นพญาโคตใหญ่คาก่อกราบไหว้อัตนาถึงเตวดาเจ้าตั้งหกสวรรค์จันทราแหล่งราชันจาตุมหาราธิกาอวติงสาตั้งองค์อินอมรินทร์เจ้าฟ้าตนเป็นเจ้าฟ้าสวงสวรรค์ตั้งจันยามาทุสิตานิมานาลตีปริมิตาวัสวัติเป็นที่อยู่ของผู้มีบุญฝากฟ้าวัดสวัติมานพรหมะปริชัดชางามผ่องเพียวพรหมะโลหิตาแล้วโดยบุญสมปานมหาพรหมาได้โดยกำลังฌานนั้นอ่อนละเอียดปริตาเป็นที่เปลี่ยนระเบียบกว่าเปลี่ยนอัปปนาเป็นจัดแห่งความดีมีความสุขกายสุขใจอัปสลาปริตาสุภาสุภกินากาสัญญีสตาเวหัปตาอวิหาอัตปาสุตตาสาสุตตสีอาการนิทาพร้อมเป็นยอดปลายต่ำใต้ลอดตกปลายคาบาดเจ้าขอกราบทูลเชิญยังบุราพระมหากษัตริย์ที่ราชตั้งแต่ปฐมบรมกษัตริย์องค์เก่าตลอดถึงเก้าถึงปลายว่าปุพิงคณะขะเลมังลายวังสลาสโนอาหังวันตามิสัปตาคาแด่พระกษัตริยาตนใหญ่ที่เคยเสวยเมืองเชียงใหม่แต่อดีตขอหมู่ประชาเชยตื่นโผมานาต้องตื่นนานนับได้724 ปี24 ปีนับตั้งแต่พระภูมิมังลายมหาราชทรงสร้างอาณาจักรล้านนาอาจเรื่องลือน้ำพญาใจสงครามอธิราชกับตังพระบรมนาถแสนภูพญาคำฟูตนยศใหญ่นับเนื่องได้พญาผันผู้พญาคือนาดูองค์อาจเป็นธรรมิกราชไทยศาสนาพญาเสเมืองมาสร้างเจดีย์ใหญ่เป็นธาตุหลวงไว้บุรีพญาสามพระยาภูมิสามฝั่งแกนนั่งแต้นแก้วนพบุรีพญาสลีสุธรรมดิโลกนาถเลืองอำนาจแผ่ใหญ่พญายอดเยียงไฮผ่านเที่ยวถึงพญาเมืองแก้วพิรกะปนัดดาพระราชาเมืองเกศเก้าเพิงตันเจ้าตาใส่คำกุศลนำแม่เมืองมาดนารีราชจิและปภาพญาใจเชิดถาเจ้าถลามต่อเต้าพญาเมกุฏเชียงใหม่สิ้นสุดองค์ราชองค์กระก็โดยพระเจ้ากรุงธนปากันลุกขึ้นต่อต้านขับไล่หมู่บ้านใต้การปากันสร้างบ้านแปลงเมืองเก็บผักใส่ซักเก็บข้าใส่เมืองยกยอเอาสลีบุญเดืองมาชากาวิละเป็นปฐมาครองเจียงใหม่นักลาเจ้าหลวงธรรมลังการรักษาเขตขั้นเจ้าหลวงเศรษฐีคำฟันสืบสายมาพญาพุทธวงศ์เป็นเย็นเป็นเจ้าตนวิเศษพระเจ้ามโหตรประเทศของนครสถาพลพระเจ้าอิจีวิตอ้าวกาวิโรโลสุริยาวงศ์ตนพะลงเตจะเกิดล้นพระเจ้าอินจยานนท์ตนพันเผาถึงพระเจ้าอินตะวโรสุริยาวงศ์ดำลงคณะพิเจ้าตนวันรัตสุดท้ายรองนักลาสมเด็จพระราชยาเจ้าดาราอิคัตตินาลีเจียงเจ้าขออังเจิญมาเข้าสู่สโมสรรับเอาเครื่องปริกรรมประวัติสักการะตั้งบุระชนน้อยใหญ่ตระกูลไพรและขุนนางอันสืบมาหลายปางนาวเนิ่นเป็นเขื่อนพันนคราของอังเจิญมาปัตตาอนุโมทนาเจ้าเก่างมหาสมณศรัทธาและพระศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายข
ข้าบาทเจ้าขอกราบทูลเชิญพระบาทไทยมหาราชาคือพระยอดฟ้าพระมหายอดฟ้าจุฬาโลกอันเป็นเก้าโคตรแห่งจักรวงศ์พระบรมเจ้าอาปันลานาไลจอดไตรปิ่นเก้านั่งเก้าเจ้าอยู่หัวพระมหาราชาบวรพระจอมเก้ายศยิ่งกับจังพระจุลเก้ามิ่งพระจ้ามีพระราชทินามสูงอาจว่าพระปิยมหาราชวัดวุฒิองคารเลิศธรรมพระมงกุฎซ้ำคุณหลายพระปกเกล้าที่ราชจอมไตรทรงมีพระราชคือไทยใจกว้างทรงสละพระราชอำนาจสร้างเป็นประชาธิปไตยปัวในอนันตะมหิดลอำนาจพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระศรีนครินทร์แม่ฟ้าสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัญญาณิวัฒนาขอดดวงพระวิญญาณพระมหาราชาเจ้าทั้งหลายทั้งมวลทราบรู้น้ำเมาข่าวสารไปนักอาบวายอังเชิญพระไทยโปรดได้เสด็จมากำตังฝูงหมู่เต้นเจ้าเทวามหาเทวาเจ้าตั้งหลายได้มาปัตตาอนุโมทนาชื่นชมอันในมหามังกลการพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปคำหลวงพ่อพระสิงห์คำบัดนี้เล่าในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ57 ปีลูกสู่ศิษย์พระมุนีต้นพันเผ่าตันพระผู้เจ้าวิสิทธิศิลาภรณ์ขอทรงอังกรรมกรรมภาคนาขอเทวดาเจ้าตั้งหลายได้เมตตามารับเอายังเครื่องวรมิสะผู้จาตั้งหลายอย่าเหิงเนิ่นจ้ากันว่าเจ้าเทวดาตั้งหลายปฏิหาการรับเอาแล้วจงมีใจพอเพียวจมชื่นยินดีมีไมตรีภายแผ่เอ็นดูแก่เจ้าประจานะลาหนุ่มเท่าทั้งผู้สังฆเจ้าสามเณรเทนเป็นกับโดยคนกระทำราชการงานต้องเต่าตั้งเจ้าภัยแด่คุณนางพญาติยางหายขาดสปาอุบาทได้แด่พีเคนฟุ้งหมู่ยักเย็นและพีวิสาทอมนุษยชาติมิจฉาทิฏฐิอย่ามาลาวิเบียนเบียดความเคิงเครียดกังวลขอประชาชนอันพากันมาน้อมนากราบขอวอนยอพนมก้องกราบไว้ขอใดดังใจหวังสัพพะสัตต่างหมู่ของเลี้ยงมีพร้อมเสียงจ้างม้างัวควายหมู่มาลายแพร่พอกเข้าน้ำออกตัวตามพันละบางผีดอกเป็นหน่วยตามฤดูวาลูนโอฝนหาใหญ่ตกลงไข่นาปัทวีป้อนาใจที่ปุกเขางามเตี้ยงเต้าออกวังงามจะมีความอับจนกันอยากหมู่พญาติกล้าที่หายแม่นกระตามพาณิชย์อาการขายแลกซื้อจุงกำไรดีประชาชีตุกสลอกดังบันนอกและในเวียงยุ่งอยู่สุขเสถียงเตียงเต้าอย่าได้โศกเศร้าได้อยู่สำรานผุงสัตว์ผูหมู่อันอย่าได้มาได้ล่ำงับกับหายกายเป็นมีดเกียรสหายคำนำเอาตัวเตียวไตเต้าลงก็ไปสู่ตังบุญพุงเต้าขุนแว่นในบ้านจุมจัดเชื้อหมู่ขุนนางหมู่ราชการตุเผาผู้จุงเรียนรู้กองธรรมหูจะนางหินาชาติตลาดรู้เรื่องกองดีมิจฉาทิฏฐิจากกองจุงเข้าสู่ห้องกองธรรมแม่นป่ามีทั้งไก่ก้าแก่ได้เตียวพัดแว่
ในสังสารวัฏฏะเพื่อได้เกิดมาพบปะศาสนาแต่เจ้าเกิดปวดเงาที่หุ่มกินหุ่มตาลมีกายาใสดีงามเลิศล้นตีนมืออย่าได้โกนโกนเน็ดเหนื่อยกายามีหูมีตาอย่าได้หนวกมัวฟังมีเขี้ยวมีฟันนั้นออกมาแต่เกาจูฮือมันอยู่เตี้ยงเต้าสังขารพยาบทิพกการอย่าได้มาปานปลายนอกอย่าได้มาแพร่พอกไปในผูกเป็นไข้หวัดไอโควิดฮือได้ไก่กากาได้พยาธิฮือมีผิวใสยองใหญ่ฮือมีผิวใสยองเงยใหญ่ฮือได้ปองกัดตำบุญไปสลัมมีตังมันใหญ่ได้คลั่งไคล้ลงไหลกันว่าถึงเวลาดับจิตใจขาดแล้วบุญอันไปเกิดจันฟ้าแก้วหกสวรรค์สัมปติตานยิ่งกว่าหมื่นเหมือนรับตื่นและได้คำแสนสุขในเมืองแมนอายุได้ปันโกดสมบัติโยดลายเปลี่ยนสุขเสถียรยืนเตียงมามีจื่อจันว่าสักกอนาเมนโตตนเอกเหมือนดักนั่งอยู่บนคอจ้างแก้วลาวันรัศมีพันผิวโสดงามล้ำเลิศปอตาเทพกัญญาว่าได้หลายแสนนับเต็มแดนว่าได้4-5 ล้านงามถูกแสงพื้นปิ่นแดงเทศเพียงดังนกพิราบโดยอนุภาพแห่งนาบุญที่ได้กำจุดหนุนศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมณศรัทธาและมหาบุรศรัทธาหนุ่มเท้าจุงอยู่เตียงเต้าโนตีข้าเทวเตดูกาลาเทวดาเจ้าตั้งหลายไปบนมีภวกะพรหมเป็นยอดไปต่ำไตมีเทพไทยมเหสีมีมหาสมุทรนาทีตากวางอันเทพยาเจ้าอยู่สร้างทุกพระองค์หลวงโกมมีขอบฟ้าจักรวาลเป็นเขตขอเทพเจ้าตั้งหลายที่จำหมายพิทักษ์บัวระบัดตั้งดวงพระวิญญาณของมหาราชเจ้ากษัตริย์หาราเจ้าทุกพระองค์ก็ได้โปรงกรุณาภายโพธิ์ข้ามาโตดโตสารับเอายังเครื่องปริกรรมปูจาของสัมมานาศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าตั้งหลายแล้วขอได้ประทานพระพรใจอันพิเศษศักดิ์สิทธิ์ขอประชาไทยใต้ลาดแห่งล้านนาไทยได้สุขกายสุขใจไปใจขออังเจิญเตปาทายโปรดได้เสด็จจากสวรรค์ฟ้าสู่แหล่งลาวังสิงคำวลาลามบัดนี้แดดเตอนิมนต์ท่านพระครูเจ้ามาโปรยข้าวตอกดอกไม้เน้อและตามทุกห่างแจกกันเน้ออธิษฐานจิตคนละดอกคือท่านพระครูเจ้าเก้าดอกเน้อสมดังกรรมปรารถนาขอท่านพระครูเจ้าอายุยืนยาว100 ขวบเข้าพรรษาณบัดนี้อังกาสันทาจาภูมิมาธาเทวานากามิติกาปุญญังโนอนุโมตันตุจิลังลักขันตุสาสนังจิลังลักขันตุจินาธาตุกังจิลังลักขันตุพุทธาลูปังจิลังลักขันตุมหาโพธิรูปังจิลังลักขันตุปานิโนอัมเหหิอนุลักขันตุสัพพตาสัตตาสุทิงคัสสันตุอายาตากาสุทิงคัสสันตุปานิโนสุทิงคัสสันตุโนสตาตุติยามปิ
อากาศธาจะภูมิธาเทวานากามิติกาปุญญังโนอนุโมตันตุจิลังละขันตุศาสนังจิลังละขันตุจินาธาตุกังจิลังละขันตุพุทธาลูปังจิลังละขันตุมหาโพธิรุกขังจิลังละขันตุปานิโนอัมเหหิอนุรักขันตุสัพพตาสตาสุติงคัสสันตุญาตกาสุติงคัสสันตุปานิโนสุติงคัสสันตุโนสัตตะติยัมปิอากาศธาจะภูมิธาเทวานากามิติกาปุญญังโนอนุโมตันตุจิลังละขันตุศาสนังจิลังละขันตุเมเจติจุดังจิลังละขันตุพุทธาลูปังจิลังละขันตุมหาโพธิรุกขังจิลังละขันตุปานิโนอัมเหหิอนุรักขันตุสัพพตาสตาสุติขันสันตุญาตกาสุติขันสันตุโนสตตาอิสิติกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยาตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังติลาภนิรันตลังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสิทธิกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยาตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังสิทธิลาโพนิลังนิรันตลังจายญาตุภาวังใจยามังกะลังใจยาสุธีภวันตุโวจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุดังๆพร้อมกันสามจบณบัดนี้สาธุสาธุปะลิปุณังบัวละมวลแนวเป็นมามังกละลำยิ่งนะครับ ขอขอบคุณพ่ออาจารย์สะอาดทองขันมคณายกวัดพระนอนประเกทีอำเภอสระบุรีได้ให้เกียรติมาโอกาสบวงสรวงเทวดา16จันทร์ฟ้า15จันทร์ดิน14จันทร์บาดาลเป็นที่เรียบร้อยไปสาหลวงพ่อท่านพระครูสิงห์ศิลาภรณ์ได้มาจุดธูปโปรยขนมดอกไม้เนอะไว้สาธุพิเกวัดสะปุงน้อยอำเภอป่าซางได้ประชาสัมพันธ์บอกคือสถาปูจาของเนอะตอนบ่ายสถาเอมันท่านอยู่ป่าลาวอำเภอสัมปะทองจะได้เททองหลอกไว้ทุกพิเกกับไม้ต่อนะครับพิเกไม่ไหนพิเกเอาไม้เนอะเชิญพระแม่สัทธาหาที่นั่งให้เรียบร้อย10 โมงเขาจะเริ่มพิธีส่งในวิหารหลวงช่วงนี้ทุกพิธีครับช่วงก่อนนะครับกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระสงฆ์พิธีทุกรูปนะครับและเจริญพรต้อนรับญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เราด้านทั้งหลายมาร่วมกันเนอะวันนี้มาร่วมกันที่วัดวังสิงคำวันนี้ญาติโยมสาธุชนมาให้มาหอมมาร่วมทำบุญกันหลายบ้านหลายจองหลายจังหวัดอดวปปเวงป่าเป้าเจียงไฮ้สันบักดอยสะเก็ดดอยลอเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองของนับพระครูวิศิศิลาภรณ์วันนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์นิมนต์ขึ้นบนวิหารเลยนะครับแล้วถ้าครูบาอาจารย์รูปใดจะถวายมุทิตาแฮมเบอร์นึ่งก้อยถวายบนวิหารทีเดียวครับที่ศาลานี้จะให้ญาติโยมได้ถ
ถวายมุทิตาเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะวันนี้เราได้รับอนุเคราะห์จากทางคฤหัสถ์และบรรพชิตครูบาอาจารย์หลายวัดได้มาเป็นพระสงฆ์พิธีสืบชะตาในตอนเจ้าในงานอายุวัฒนมงคล57 ปีหลวงพ่อพระครูวิศิศิลาภรณ์วันนี้เจริญพรต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านตอนเจ้าจะเป็นพิธีสืบตาหลวงแบบนั้นนาเจียงใหม่เฮาเนอร์ตอนเจ้านี้นะแล้วหลังจากครูบาอาจารย์ฉันเพลเรียบร้อยญาติโยมศรัทธากินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนเป็นแบบโรงตาลวันนี้โฮงตาล138โฮงตาลเนอร์วันนี้โฮงตาล138โฮงมาจากทั่วทุกสารทิศญาติโยมสาธุชนต่างหลายไหว้สาบารมีพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารพระเดชพระคุณได้เมตเดินทางมาแล้วมีแม่กันเนอร์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดลำพูนจะขึ้นบนวิหารนะครับต่อครูอ้วนอยู่ตังบนถวายการต้อนรับโดยนะครับเนอวันนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระระดับชั้นพระผู้ใหญ่มาหลายรูปหลายวัดครับทั้งเชียงใหม่ลำพูนเชียงไฮ้หลายต่างล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์และสหธรรมิกของหลวงพ่อพระครูวิศิศิลาภรณ์ญาติโยมสาธุชนต่างหลายแจ้งแห่งกรรมหนึ่งท่านใดที่ยังบ่ได้ปูจาแผ่นทองจะรอพระเจ้าตองคำหรือว่าพระเจ้าสิงคำแห่งตองบายพี่น้องศรัทธาขัดใจเนอแผ่นตองคำนี้10,000 แผ่นตอนนี้เหลือบัตรถึงปันแล้วเนอเขาจัดมา10,000 แผ่นตอนนี้เหลือบัตรถึงปันละแผ่นทองนี้จะขึ้นดังหลายได้กันชื่อนามสกุลวันเกิดแล้วจะรอเป็นพระพุทธรูปทองคำนามว่าพระสิงคำหลวงพ่อสิงคำนะครับจะประดิษฐานตั้งไว้วัดวังสิงคำที่นี้5 ปันพระภาษาเนอร์โยมเนอร์เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอาจจะไปมาบดายนะครับเนอร์ไผ่ที่อยากสร้างบุญยิ่งใหญ่เขาบอกพอมีโอกาสสักเจ้าใดที่จะได้สร้างพระเจ้ารอพระเจ้าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมาที่กองอำนวยการได้เนอญาติโยมสาธุชนเข้ามาตั้งในเก้าอี้ที่เต็นท์ยังมีปันเลอะเนอญาติโยมเนอเก้าอี้สมตั้งในยังมีวันนี้เฮาตั้งเก้าอี้ไว้5 ปันตั๋วตั้งเก้าอี้ไว้5 ปันตั๋วนั่งไปแล้ว3 ปันไปนะครับนั่งไปแล้ว3 ปันป่ายมานี่แหม100 ป่ายคนละญาติโยมสาธุชนตอนนี้ได้ถ่ายทอดสดทั้งภาพและเสียงผ่านคลื่นวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงช่องทาง YouTube และ Facebook ของทางสถานีคลื่นวิทยุพระพุทธศาสนาที่เผยแพร่สิ่งดีๆงามๆเพื่อกับญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านวันนี้ทั้งภาพและเสียงจดจารึกบันทึกบนไว้ในแผ่นดินล้านนาประวัติศาสตร์ของเฮาได้มาร่วมกันลอดเททองหล่อพระเจ้าเททองหล่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานามมันเป็นมงคลว่าหลวงพ่อสิงคำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไผ่ที่ยังบ่ได้ปูจาจะได้เนอมาปูจาได้ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ถ้าแฮมเบิร์ตนึ่งเปิ้นปิดต้านดังหลายจะบ่มีโอกาสแล้วนะประเดี๋ยวนี้มีเวลาอยู่ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระสังฆาธิการทุกรูป
ขึ้นบนวิหารเลยนะครับมณฑลพิธีวิหารเราจะได้ประกอบพิธีจะตาถ้าครูบาอาจารย์รูปใดจะถวายมุทิตาสักการะรอปึ๊บนึ่งทีเดียวขึ้นบนวิหารเลยนะครับที่ศาลานั้นจะเป็นที่รองรับญาติโยมสาธุชนญาติโยมสาธุชนที่มามุทิตาสักการะไปที่ศาลาเลยนะครับเนาะแล้วก็เสาะว่าหาที่นั่งกันเด้อบางภาพในน้ำลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อน้ำพระโควิสีศิลาพรพระสมุกฤตนิทัศน์หรือว่าตู้ปีเคผู้ดำเนินรายการการทำกำยองวันเสาร์ก็วันนี้ได้เมตตามาร่วมเป็นพิธีกรในงานอันเป็นมงคลยิ่งใหญ่วันนี้เจริญพรต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้หลายท่านหลายคนก็ตั้งจิตตั้งใจอันงดงามปากันมาแม้มาถึงแล้วจะวุ่นวายอันใดก็ปอมันแต่ดูเจ้าปากก็ดีปากจะตังก็ดีถอนจะตังก็ดีแลกถ้าตังก็แค่ได้อะไรก็แค่กูก็แค่ยูไม่แค่ได้ญาติโยมมาเนอน้องศรัทธาที่อยู่ตั้งหน้าวัดขอเจ้าหน้าที่พอที่จอดรถนะครับขยับขยายหรือปอควรบังคับแคบจนเกินไปนะครับนอกการบวงสรวงนั้นเป็นที่เรียบร้อยละเจิญเทวบุตรเทวดาอาหักมาเป็นที่เรียบร้อยแม่เดี๋ยวรอตะกรรมนอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนอะญาติโยมสาธุชนทุกท่านไม่ต้องรีบได้การทุกคนเนอะใครจะบันทึกภาพก็บันทึกได้เลยจะถ่ายภาพก็ถ่ายได้เลยเนอะหลายที่หลายแห่งเนอะญาติโยมสาธุชนที่กำลังเข้ามานั้นเข้ามานั่งเก้าอี้ตั้งในให้เต็มก่อนเนอะเข้ามานั่งเก้าอี้ตั้งในให้เต็มก่อนเนาะมาเดี๋ยวนี้บอกหูจักไผ่เป็นไผ่ละปิดปากปิดหน้าปิดดังปิดตากันมดมาเดี๋ยวนี้นะก็มันจะมีโควิดกับมีที่เนี่ยเนอะวังสิงคำเนี่ยลูกไปบวยปรับเป้าเจงไฮเพื่อนเนอะตัวไปตัวมัน หายห่วงเนอะญาติโยมเนอะวันนี้ปลอดภัยหายห่วง100,000,000%วันนี้ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีของหลวงพ่อสิงห์คำบารมีของครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายจะปัดเอาโรคพยาธิออกไปให้หมดให้เสี่ยงเลยนะครับเนอะญาติโยมจะอยู่ดีมีความสุขทุกทีพาดีกาอยู่ดีมีใจไปดีมีโชคญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้กองบุญกองกุศลต้นบารมีอันยิ่งใหญ่โฮมควันละเนอพ่นยายุงเนอะยาโยมเนอ พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเป็นนิมนต์ดีงานเนอใครจะมาบูชาวัตถุมงคลก็มาได้เข้าไปมุทิตาสักการะอังศาลาการปรเรียนก็เจริญพรได้นะครับสำหรับครูบาอาจารย์พระสงฆ์พิธียังบัดต้องขึ้นไปมุทิตาสักการะบนศาลานะครับเมตตารัตนาขึ้นตั้งบนวิหารเลยนะครับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อดยคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณได้เมตตานำศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาลูกโยมได้เดินทางมาถึงวัดวังสิงห์คำเป็นที่เรียบร้อยกราบไหว้สาน้อมคารวะพระเดชพระคุณได้ขึ้นบนวิหารนะครับญาติโยมที่อยู่หน้าวิหารเคิร์ดกันเนอร์ขยับขยายเนอร์บาอาจารย์ตุเจ้าพระนายเพื่อจัดเตียวนอพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติได้เมตตาเดินทางมากราบไหว้สาบารมีธรรมในโอกาสบัดนี้ครับญาติโยมสาธุชนที่ต้อนรับอยู่ตั้งหน้าวัดก็จ้อยพอจ้อยกอยกันเนอญาติโยมเนอจ้อยพอจ้อยกอยแต่เจ้านี่ตี 3 ตี 4ที่นี่ฝนตกครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นแหม10 นาทีไฟดับ
เขาก็ว่างานนี้จะมาเป็นเรื่องละก้าอีเนาะแล้วพอเกิงจะมองสุดท้ายไฟมาใจดีญาติโยมก็ลั่งไหลกันมานี่เป็นมหาบารมีปังใหญ่เนอะญาติโยมเนอะแผ่นทองคำ99 บาทพี่น้องศรัทธามาให้หอมบูชากันได้แผ่นทองคำญาติโยมถ้าเอิ้นหาไผ่เอิ้นหากรรมการโต๊ะอำนวยการนี่บัดตันก็ใจเย็นๆเนอะเพราะทำงานกัน5 ท่าน 5 คนคณะกรรมการ5 คนญาติโยม5 ปันนี่นะ5 ปันคนกับกรรมการ5 ปาก5 คนนี่จะบัดตันเนอะใจยินกำยองบนว่าใจยินจะเฝ้านี่นะกำยองว่าใจยินจะไปเฝ้าพี่น้องศรัทธาทั้งหลายนี่เป็นยองป่าก็ยองเนาะหอยทรายอันนี้ยองสปุงป่าสร้างยองสปุงป่าสร้างละปูนญาติโยมจะย่ำยองละญาติโยมสาธุชนทุกท่านลูกตี้หลายแห่งหลายหนตำบลหลายบ้านหลายจังหวัดปากันขึ้นมาได้เนอะเข้ามาได้วันนี้มากหน้าหลายตาคนนี่ลูกซ้ายลูกขวาลูกในวันตกวันหอกใต้หนเหนือที่ทั้ง4ปากันลังไหลเข้ามาขอเจริญพรต้อนรับเนอะญาติโยมเนอะแต่เจ้ามันจุ่มมันเย็นอยู่พอคนนักเข้ามันอบมันเอ้ามันฮ้อนนั่นเพราะอุณหภูมิของร่างกายเฮาอดเอาเนอะเอาวีเอาพัดพกบาเตยก็ดีเนอะญาติโยมเนอะกาไหว้สาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ขึ้นบนวิหารก่อนนะครับหากแม้นว่าจัดมุทิตาสักการะก้อยขึ้นบนวิหารทีเดียวเลยนะครับส่วนญาติโยมเจิญตั้งศาลามุทิตาที่ศาลาอาจารย์พระสงฆ์ฝ่ายพระสงฆ์นะครับตั้งศาลาทางซ้ายมือวิหารนี่ก็ว่างเนอะเพิกวันออกนี่นะติโมแฮเนอะคนเฒ่าคนแก่ศรัทธาติดเต็นท์นี่ถ้าเก้าอี้มันเต็มแล้วก็ย้ายมาตางวันออกเทเนอร์ข้างศาลาพระเจ้าตันใจเนอร์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเจริญพรต้อนรับนะครับพร้อมกันนี้ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนพโควิสีศิลาพรวันนี้เป็น2 กรณีใหญ่1มุทิตาสักการะอายุวัฒนะ57 ปีประการที่2เราจะได้รอเททองรอองค์พระพุทธรูปทองคำหรือว่าพระเจ้าทองคำหลวงพ่อสิงห์คำนะครับในภาคบ่ายเนออย่างที่ได้แจ้งไปตุงญาติโยมตุงปัจจัยนี้เอาไปห้อยที่ข้างพระธาตุเจดีย์ภาคประตูวัดปุเนอภาคประตูวัดเนอญาติโยมเนอศรัทธาสาธุชนทั้งหลายญาติโยมหลีกทางหน่อยเนอเว้นทางหน่อยเดี๋ยวพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยะเจ้าหน้าจังหวัดเชียงใหม่จะได้เข้ามุทิตาสักการะหลวงพ่อนพโควิสีศิลาพรนะครับญาติโยมสาธุชนเว้นห่างกันเนอแม้นว่าหันตุเจ้าพระเนรครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตั้งเตวมาญาติโยมก็จุกเหตุกรรมเนอจุกเหตุกรรมนะครับเว้นระยะห่างก่อนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้นับว่าเป็นมหามงคลสมัยยิ่งเฮาได้รับเมตตาอนุเคราะห์จากเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีศรัทธาผู้มีบารมียิ่งใหญ่หลายคณะหลายฝ่ายหลายท่านต้นปัจจัยต้นยิ่งใหญ่มหาศาลที่ท่านทั้งหลายได้หันแว่พระธาตุเจดีย์นี้มีท่านเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีมาร่วมถวายมุทิตาสักการะสร้างบารมีทานแก่หลวงพ่อนพโควิสีศิลาพรในนามศิษยานุศิษย์นะครับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแจ้งให้ทราบว่า
ต้นที่หนึ่งนั้นอันมีท่านมหาเศรษฐีชุนโยมพิทวัสกุล สังวานสิริ และคุณโยมนรินาถสังฆบุญสองท่านนี้เป็นอุบาสกอุบาสิกาเศรษฐีที่ใจบุญยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับเป็นเจ้าของโครงการ5โครงการโดยการ1โครงการเดอะคริฟฟอร์ดโครงการเชียงใหม่ล้านนาวินเลจโครงการเดอะซีฟิลลี่เซลิโอโครงการวีน่าทาวบ้านสันไร่โครงการวีน่าทาวจังหวัดระยองซองมหาบุญท่านนี้ถวายต้นปัจจัยจำนวน100,000 บาทมุทิตาสักการะสาธุอนุโมทนา ต้นที่สองอันมีท่านอาจารย์แม่ด็อกเตอร์มรกตสุวรรณชินผู้รับใบอนุญาตมหาวิทยาลัยฟาอีสเทิร์นและอาจารย์ด็อกเตอร์กิติพัฒน์สุวรรณชินอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาอีสเทิร์นสองท่านนี้ตระกูลท่านเศรษฐีถวายมุทิตาอีก1 ต้น100,000 บาทสาธุอนุโมทนาพร้อมกันนี้มีญาติโยมสาธุชนหลายท่านหลายคนนะครับคณะที่3คุณโยมธนวัฒน์สุขสิงคำและคุณโยมทัตทิชาสุขสิงคำสองเศรษฐีใจบุญนี้น้อมถวายอีก155,000 บาทสาธุอนุโมทนานะครับและมีโยมแม่ปราณีพยัคฆ์ไข่หพลจำนวน 22,500 บาทหมายมีคุณโยมพิมพ์บุญใหญ่อันนี้ถวายมุทิตาสักการะปัจจัย 40,000 บาทคุณโยมแม่จันดีวิสุทธินันท์ถวายปัจจัยเป็นมุทิตาสักการะ 12,500 บาทและคุณโยมพลอยบุญใหญ่ 5,000 บาทคุณโยมเฟิร์นบุญใหญ่ 5,000 บาทนี้เป็นผู้มีบารมีธรรมนะครับได้มาถวายปัจจัยต้นกระประพฤกษ์ต้นเงินต้นคำต้นเศรษฐีแห่งประการ1 ลายต้นนั้นมีญาติโยมผู้เป็นศิษยานุศิษย์ต้นละ10,000ต้นละ 20,000เรียงรายตามจิตศรัทธาบางท่านบางคนก็บ่ได้ปักต้นแต่ถวายเป็นซองปัจจัยมาร่วมอนุโมทนาตัวนะครับขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะให้ทราบที่นั่งแห่งที่ซ้ายมือวิหารหรือว่าตังหอพระเจ้าตันใจวิหารพระเจ้าตันใจนะครับหน้าวิหารมีศาลาอยู่เนอญาติโยมเก้าอี้ยังโล่งลึงอยู่เนอเก้าอี้ยังโล่งอยู่ญาติโยมก็ปากันมาได้มานั่งกันได้เนอญาติโยมเนออนุโมทนาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องศรัทธาทุกท่านทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบอกว่าจะเป็นปัจจัยแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้นบอกว่าจะเป็นสังฆทานและบอกว่าจะเป็นสิ่งต่างๆกัปปิยพันธ์ท่านที่มีรายชื่อที่ธรรมภาพได้ประกาศไปเมื่อสักครู่นั้นขอท่านได้ขึ้นนั่งบนวิหารนะครับส่วนท่านที่ไม่มีรายชื่อขอความเมตตาและขอสุมาอภัยมาณที่นี้โดยเพราะเหตุเพราะว่าที่นั่งนั้นคับแคบตลอดจนถึงว่าเมื่อบ่มีงานที่นั่งก็กว้างวิหารก็กว้างขวางนะครับแต่เมื่อมีงานนั้นก็ญาติโยมสาธุชนมีมานักมาหลายสถานที่คับแคบตามลำดับบนวิหารนั้นเราจะเชิญศรัทธาท่านเศรษฐีผู้ใจบุญในทนใจดีและศรัทธาที่มาร่วมถวายปัจจัยต้นเงินต้นทองต้นคำกับแก้วเป็นมหาบุญใหญ่ถวายมุทิตาสักการะมีรายนามดังที่อาตมาภาพได้ประกาศไปเมื่อสักครู่และจะขออนุญาตประกาศย้ำแห่งครั้งหนึ่งนะครับมีคุณโยมพิทวัสกุลสังวานสิริคุณโยมนิ
นรินาถสังขบุญอาจารย์แม่ดรมรกตสุวรรณชินอาจารย์ดรกิติพัฒน์สุวรรณชินโยมกิจบุญใหญ่โยมพลอยบุญใหญ่คุณโยมเฟิร์นบุญใหญ่คุณโยมแม่จันดีวิสุทธินันท์คุณแม่ปราณีพยัคฆ์ไมหพงศ์คุณโยมธงชัยวิจารณ์เจริญและคณะคุณโยมธงชัยแห่ง4ท่านคุณโยมธนวัฒน์สุขสิงคำคุณโยมทัศพิชาสุขสิงคำคุณโยมปัญจวรรณท่านสวไอเลิศพงศ์อดีศรโยมวิภาวันวรวุฒิพงศ์คุณโยมอรัญพรเตโชรานและพ่อหลวงบ้านหมู่3พ่อหลวงบ้านหมู่11ทั้งหมดนี้ขอเจริญพรได้พ่อหลวงหมู่6สุมาตรหมู่3อันหมู่3นี่เป็นบ้านสปุงสังบ้านเฮาบนเฮาย่ามพ่อหลวงบ้านหมู่3กับหมู่11 2ท่านเจิญตัวนะครับหมู่6หมู่11นะงวดเอาเลข3หมู่6กับหมู่11นี่ครับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขณะนี้จังฟ้อนกำลังฟ้อนต้อนรับญาติโยมสาธุชนหน้าวิหารและฟ้อนไอเป็นมุทิตาสากัดเดชหลวงพระครูวิศรีศิลาภรณ์ท่านเจ้าคณะตำบลป่าแดดจังหวัดสิ่งธรรมในการนี้ตัวนะครับจังฟ้อนแห่งหลายคณะที่จะทำการฟ้อนแห่งนึ่งนะครับก้อยฟ้อนและจะฮื้องามจะฮื้อดีฟ้อนตอนพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปครับนั่นเป็นสัญญาณแห่งมหามงคลปีติปังใหญ่ของเฮาดังนั้นญาติโยมย้ำแห่งครั้งหนึ่งหากว่าเก้าอี้ดันตะวันตกเต็มนะครับขอให้ญาติโยมได้ขยับขยายคล้ายเคลื่อนมานั่งเก้าอี้ฝั่งตะวันออกที่ศาลาประชาตันจักรคือเต็มเลยนะครับวันนี้มีญาติโยมหลายฟักหลายไฟหลายคณะหลายท่านหลายครอบครัวต่างจังหวัดต่างตำบลต่างบ้านหลายท่านหลายมาร่วมถวายสักการะยาข้างนาฝากข้างวันนี้เป็นใจตาเจ้าเทวบุตรเทวดาโปรยน้ำมนต์น้ำฝนมาเปิดประตูสวรรค์เปิดประตูบารมีเปิดประตูวัดวังสิ่งคำฮือจุ่มฮือเย็นละเพื่อที่ต้อนรับพี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายฝนที่ตกแต่เจ้านั้นถือว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งบดีออกไปไหลไปตามน้ำไหลไปตามหนองไหลไปตามสายฝนนะครับนี้รับเอาสิ่งที่เป็นมงคลรับเอาสิ่งที่เป็นบารมีเข้ามาเก้าอี้ฝั่งน้ำปิงเนอร์เก้าอี้ฝั่งน้ำปิงที่พญานาคที่ปล่อยปลาก็ยังมีนะครับตั้งหน้าวัดญาติโยมสาธุชนจะไปนั่งตั้งหน้าก็ได้ถ้าตั้งในวัดเต็มนะครับเหตุที่ขอความอนุเคราะห์ญาติโยมลงจากวิหารนั้นมาใจว่าไล่นะครับขอสุมาอภัยตัวเนอร์มาใจว่าทุกเจ้ามันไล่มาใจไล่นะครับเพราะเราจะฮือเกียรติของคุณโยมศรัทธาท่านเศรษฐีผู้ใจบุญในทุนใจดีที่มาถวายมุทิตาสักการะต้นปัจจัยต้นบุญต้นบารมีต้นละแสนตลอดจนถึงต้นละ40,000-50,000นี้ที่อุปถัมภ์อุปถากบำรุงอายุพระพุทธศาสนาและอุปถัมภ์อุปถากหลวงพ่อพระครูวิศรีศิลาภรณ์มาโดยตลอดนะครับแจ้งให้ทราบอย่าได้น้อยใจเนอญาติโยมเนอจะไปน้อยอกหมองใจเนอเจริญพรต้อนรับญาติโยมศรัทธาสาธุชนได้ขึ้นบนวิหารเลยนะครับขอเวลาแห่ม20 นาทีที่ด้านบนพร้อมและประสงค์พิธีครูบาอาจารย์มาพร้อมเราจะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาโดยวันนี้เมตตาพ่อครูอ้วนนะครับได้มาเป็นนำกินนำตาลนำญาติโยมศรัทธามากินมาตาลวันนี้นะครับ
รถขอไข่วอแหวน9281เชียงใหม่มิตซูสีขาวจอดข้างถนนขวางทางจราจรเข้าออกลำบากขอรถขอไข่งองู9281เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรว่าขอย้ายด่วนนะครับขอย้ายด่วน9281จอดขวางรถเข้าออกลำบากเจ้าหน้าที่จราจรมาขอร้องให้ท่านได้ขยับด้วย9281นะครับพ่อแม่ศรัทธาใกล้เวลาแล้วเนอะขึ้นมาที่นั่งเรียบร้อยบนนี่เป็นที่นั่งของเจ้าศรัทธาเจ้าภาพเก่าที่ทางวัดจะดูบนนั่งนะครับเนอะพ่อแม่ศรัทธาเข้าใจตามโดยนะครับวันนี้อายุรัตนมหาอุบาสกบเลี้ยงทองใบบเลี้ยงทองใบเป็นประชานะครับเนอะขหาบดีบ้านบ่อสร้างสังกะแปง93ไม่เลี้ยงคำใสไม่เลี้ยงคำใสขหาบดีเมืองเชียงใหม่93เนอะถึงไปเลี้ยงทองใบกับไปเลี้ยงคำใสนั่งยิ้มกันฮะเพิ่นเป็นเซียวกัน93กันนะครับเนอะไปเลี้ยงคำใสวงธาดาเมืองเชียงใหม่93เลี้ยงทองใบจากแปลง93นั่งด้วยกันฮะ4 โมงเขาจะเริ่มนะครับเนิ่มเสียงทุกเสียงทุกยกนะครับเชิญพ่อแม่ศรัทธาที่นั่งเนอะตำบลที่เป็นเจ้าภาพการเกณฑ์ควรสั่งนะครับนะครับเนอะขอบคุณเจ้าพรที่มาพรเป็นอาจริยบูชาประกาศให้กับตังพ่อบ้านคณะกรรมการเฮาเนอร์ขอความเมตตาเอาเก้าอี้ไปที่ตังหลังหน้าห้องน้ำเปิ้นเนอร์เพราะว่าเปิ้นโยงได้ใส่ผีคนเฒ่าคนแก่เปิ้นนั่งอยู่ห้านละเป็นจิ๊บเป็นซาวท่านแล้วก็มันแดดโดยเนาะเพราะว่าที่บปอย่างที่บอกไป5,000 ตัวประเดี๋ยวนี้กินหมดแล้วประชาชนหมดแล้ว ญาติโยมศรัทธาก่อปากันลังไหลเข้ามาได้นะครับเนอร์เก้าอี้ว่างที่ไหนขอย้ำท่านนั่ง
ท่านที่มาแล้วขอนั่งเก้าอี้เดียวนะครับขอบ่ต้องเอาเก้าอี้วางกระเป๋าหรือขวดน้ำอย่างสักอย่างเอาวางบนตักนะครับเนาะเอื้ออำนวยเพื่อแผ่ให้คนอื่นเพิ่นนั่งตัวเนอร์อย่าโยมเนอร์เอาเก้าอี้ห้อยแขนหรือเอาวางบนหน้าตักแนวแต่สะดวกเพราะคนมานั่งมาหลายวันนี้เขาเป็นใจใส่หากันเนอร์อย่าโยมเนอร์อาสาเปิ้งอาศัยเนอร์เปิ้งปาอาศัยกันเนอร์อย่าโยมเนอร์ขอเมตตาทุกท่านทุกคนตัวนะครับ ไว้สาพเนรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่ทางวัดได้นิมนต์มาเป็นสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูวิจิตรที่เราครบ57 ปีพรรษา37 เจ้าคณะตำบลป่าแดงอยู่เจ้าในวังเนอะวันนี้คนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางที่เป็นแฟนครับท่านประภูนะมรดกกับเมืองมากันมากโปงหลงหลาย1593หน้าโรงทานย้ายด่วน1593เชียงรายหน้าโรงทานย้ายด่วนทำไปบอกแม่มาไปจังหูวันเนอะจังดูพิเกบุญรถขอไข่กอไก่1593เชียงรายโตโยต้าสีดำSUV ย้ายด่วนเนอะ93นี่เต้าอายุไม่เลี้ยงคำใสวงธาดาพอเลี้ยงเขาทองใบเปรมประชาจะแปลง93งวดหน้านี่9339เนอะโอ้ไม่จะดิบแก้มแดงมาประเดียวเจอมันจะดิบแก้มแดงสดาที่นั่งเรียบร้อยไปฟังเอาไฟลงด้วยเนอะเพื่อนเขาจะไหวพร้อมๆกันอธิษฐานเอาลงอยู่เฉยๆก่อนฟังเอาลงเรื่องมีศาลาพุทธศาลานะพุทธศาลาใต้ทำบะหูปัดบอลลาใต้หัวเนอะถ้าขึ้นมาบนหูวันยาวมาทำบะหูปุ๊ก่อนบาทางบนเป็นเฮากับบุญหลวงส่งมาบุญหลวงไผ่คันคออย่างย้ายรถก่อนส่งมาเนอะเลย4 โมงห้ามบักรถขอใครว่า9181มิสูสีขาวย้ายกับเนอะถ้าบ่ย้ายสถาปัตยจบของน้ำปิงเนอะย้ายกับจอดไปเลยมันกินย้ายกับเนอะ9181นะครับย้ายด้วยวันนี้สลาเอบ้านจุงป่าลาวอำเภอสัมปันดองหางดงมาเป็นเก้ารอพระเจ้าคำเนอะพระสินคำวันนี้4 โมงเขาจะเริ่มพิธีนะบางองค์จะได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนแล้วก็ถวายสักการะแด่พระมหาเถระผู้ใหญ่หลวงพ่อจังหวัดเชียงใหม่ท่านเมตตามาตะกี้แล้วก็จะไปแจกใบประกาศอยู่มอบหมายให้หลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานทรงแทนนะครับท่านดร.ลุงปีชาปัดแก้วนายกเทศมนตรีตำบลป่าแดดป้องกำนันวีรชัยชัยมงคลท่านกำนันตำบลป่าแดด
ผู้รวมสมพงษ์วงศ์ฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังสิงห์คำน้ำบ่อเย็นเท่านั้นคำเนิ่เป็นทีมเป็นมือบนวิหารนี้ได้จัดพอกอยถวายการต้อนรับพระเจ้าประสงค์วันนี้ไม่เลี้ยงก็หลายเนอะไม่เลี้ยงบัวผินไม่เลี้ยงดาราไม่เลี้ยงหลายๆไม่เลี้ยงมาวันนี้นักนะครับพอเลี้ยงไม่เลี้ยงนักนะครับเนอะมาวันนี้ตอนบ่ายจะรอพระสิงห์คำนะครับเนอะพระพุทธสิงห์พระสิงห์หลวงที่พระเจ้าเท้าปกหาพรหมได้อาราธนาจากเมืองกำแพงเพชรมาถึงที่นี่เป็นวังสิงห์คำใต้และไปที่การเมืองใหม่เป็นวังสิงห์คำเหนือและเอาพระสิงห์ไปไว้วัดพระสิงห์หลวงก็ถือว่าเป็นสุพนิมิตที่นี่เป็นที่พระสิงห์จุยอดครั้งหนึ่งท่านพระครูปารภปีนี้จะลองพระสิงห์คำสดาหอมคำก็ได้หลายน้ำหนักนั้นเนอะจะลองพระสิงห์คำถ้าเป็นไทยว่าพระพุทธสิงห์ทองคำถ้ากับเมืองก็ว่าพระสิงห์คำนะครับขอบคุณเนอะพ่อแม่สดาไม่เลี้ยงนะวันนันตาก็มานะ เชิญนะครับเนอะเจ้าภาพเจ้าต้นเงินก็ขึ้นมาบนวิหารถ้าเขาให้เขากดสะดอกนพเคราะห์ตุกุตบะคูละยิ่งก็บวงสรวงเทวดาคันนี้สืบชะตามาดอนหลอกพระเจ้านะครับเนอะมาดอนกวนมาได้อยู่จะไปสมโพธิพระเจ้าวัดบาดาพิลมวันนี้วันเกิด2 ที่ใต้เวียงท่านพระครูวัดวังสิงห์คำเหนือเวียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิยานด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนวัดบาดาลพิลมเป็นสมโพธิพระเจ้ามดรจะได้ขึ้นมือพุนนะครับเนอะครับขอบคุณเนอะสถานแจกยางปลาภัยสังกะแปงลดการดิแฟนขับเป็นแท้ท่านประโคเจิญนะครับเนอะตามอัธยาศัยขันแก้วทั้ง3มันเต็มนั้นแม่ก็เอาใส่หนึ่งแล้วครับอุจจาพระบทพระบาทพระเจ้าดันใจพระมหาบุคคลตานบันเถอะแม่ทั้งบนนี่แบบมีที่นั่งนะแม่เนอะให้แม่จะนั่งก็นั่งเพราะละเมอตอนนี้ปะข่าวไปตามรูปไหมทำบะฮูมีศาลาเนี่ยไม่น้องทำสักกรรมก็จะเลิกนะครับเนิกได้เวลาแล้วเจิญพระแม่สดาฟังเอาไฟลงเรื่องเมื่อท่านจะอธิษฐานพร้อมๆกันลงศรัทธาสาธุชนได้หาที่หาทางนั่งอยู่เรียบร้อยนะครับเนื่องวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชานาถสิกานุรักษ์ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านอาจารย์ดร.ก็มาขอขอบคุณพร้อมกับคณะนะครับเนื่อง2 3 4
ใกล้จะ4 โมงแล้วก่อนนิมนต์ท่านพระครูได้ขึ้นมาบนวิหารเลยนะครับเราจะได้รับสินจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอาศรัทธาไว้เนอะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหบรรณาจารย์นะครับเนอะท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ดร.นะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับได้เดินทางนะครับหลวงพ่อเจ้าวัดลำพูนเป็นเก้าหลวงพ่อเจ้าวัดลำพูนกับหลวงพ่อรองเชียงใหม่เปิ้นเต้ากันเกิดพศ99ท่านพระครูปลัดวัดเจดีย์หลวงนะครับเนิ่นได้นั่งต่อไปเพิ่งแค่เดือนไงย่อครับ เทพทั้งสองนะครับพระเทพสิงหวราจารย์ดร.รองคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์หลวงต้องมาพระนามพระสิงห์พระเดชพระคุณพ่อพระเทพปริรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนรูปพิสิทธิ์กับท่านเจ้าคุณวัดตะปุถารามรองเจ้าคณะเมืองคำเนอะได้นั่งยิ้มกันนะครับคือท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิรัตวินะครับคือฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานศิษย์ก้นกุฏิของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริบังกะโลนั่งด้วยกันนะครับเนอะเราจะห้ามเสียนจากครูบาวัดพระสิงห์แล้วครูบาวัดหลวงตะปูนจะได้กล่าวสัมโมแบ่งกันไว้ประเทศ3 ประเทศวัดยอดบนติดกิจแจกวุฒิบัตรก่อนหลวงพ่อมาหอมนะกับปิ๊กนะครับเนอะนันประเทศปริยัตินะครับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนหลวงพ่อลำพูนบอกว่าเป็นเขตของเมืองเชียงใหม่ปันชินก็เชียงใหม่กาวสมอก็เชียงใหม่หลวงพ่อลำพูนจะห้ามสปีนะครับเนอะบอกควรละก็สาธุไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเขาแต้นหลวงได้เดินทางมาถึงนะครับเนอะสาธุมาวัดต้องหมั่นไหวเนอะถ้าควรมาแล้วก็สาธุก็หมั่นไหวนิมนต์พระเดียงส่งนะครับได้เวลานั้นนะครับได้มีเท่าใดก็เอาเท่าอันนะครับติดตามเพื่อหลวงพ่อท่านพระครูดุลนะครับศิล ขอ กิจ อนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมเจ้าของโรงทานทุกโรงทานเนอะเจ้าของโรงทานทุกโรงทานที่ได้นำมาร่วมในวันนี้ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกท่านจะไปฟังเปิดเนอะอย่างที่ตุลุงได้บอกออกอากาศไปตั้งที่จัดมาเป็นชุดก็เดียวจะมีลูกหลานนักเรียนได้นำตะกร้าไปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้
เอามาแจกตามที่เพิ่นนั่งในเต็นท์เพื่อความสะดวกและก็เพื่อป้องกันการเว้นระยะห่างเพราะช่วงนี้มันบรรระยะห่างแล้วพ้นนะการในศาลาในกฎโตจิตกันห่างกับเซียนเชียวเพราะนั้นถ้าเราไปป่วยให้เข้าไปในที่อาหารมันจะแน่นเนอะเจ้าของโครงการถ้าเป็นไปได้ตลอดจนคณะครูบาอาจารย์ที่ได้ประสานงานไว้ประมาณสัก11 โมงตอนที่กำลังทำพิธีบนวิหารก็ค่อยๆทยอยแจกโฮงตาลเนอะของพอถ้าเจ้าภาพจะไปแจกได้ก็แจกไปสักเป็นพิธีนอกนั้นเดี๋ยวคณะกรรมการหมู่บ้านและนักเรียนเราจะได้แจกเนอะขอทำความเข้าใจตัวเองทางในวัดแล้วก็ญาติโยมเราก็ต้องลุกก็ได้อยู่กับที่ยกเว้นท่านที่มีกำลังวังชาจะได้สบายอันนี้ขอแจ้งประตังกระเดียวคณะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เนอะบอกไปตัวเองใครยังไม่ได้ฮับปอนเข้ามาเนอะตอนนี้10 โมงตุลงจะขึ้นวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าจากนั้นก็เป็นช่วงบ่ายหลังจากกินข้าวน้ำพัดตอนแล้วตอนนี้พระเถระผู้ใหญ่เพิ่นมารอละและพิธีเขามีนักเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เอาปอนเตื้อมีอยู่ก็ขจายเข้ามาทดสอบเข้าใจนะครับเนอะในเวลาทำประกูจะบันปอนในอย่าขึ้นบนวิหารนะครับมันจะมีสปะการุณาสุมาเตเนอะการุณาก้มไม่ไปก้มอย่างนี้เพิ่นก็ทอดหมดทดสอบภัยสลับรองเท้าไปเจ้กู้กันเนอะกู้มาเกิดไปเจ้กู้กันเอาเข้ามาก็เลยรอบตะกรรมเดียวแฮมตะกรรมตุลุงจะขึ้นวิหารแล้วเด้อ10 โมงป่ายละพระเถระผู้ใหญ่เพื่อติดงานวันนี้เขาจะพยายามเซฟเวลาเพราะได้ขอสัญญากับเทพบุตรเทพธิดาเบื้องบนตึก3 โมงก่อนตกคืนก่อนก็ตกแต่ว่าแดดวันนี้แดดพ้นหืดตึก3 โมงเพราะฉะนั้นเขาจะเร่งเวลาให้มันเสร็จถ้าต้องลุกได้ลุกแล้วก็ต้องเป็นช่วงบ่ายเนอะก็ต้องรอฮับปอนเนอะติดตามโดยไม่เลี้ยงพิมลพรเจ้าของสังฆพันธ์สอปัจจวันการหลวงเมืองเชียงใหม่โยมแม่บุญธรรมครูบาเจ้าหลวงวัดเกาะกลางก็ได้เดินทางมาแถมไม่เลี้ยงก็ขอขอบคุณไม่เลี้ยงพิมลพรโดยเลี้ยงทองใบเลี้ยงคำใส3-4ไม่เลี้ยงนะครับเนอะช่วงพระครูคือปอนสถาปนมมือเนอะอธิษฐานเอาฝ้ายลงใส่หัวเข้าก่อนฟังลงด้วยฟังจักด้วยกันฟังคำสั่งให้ปนมมืออธิษฐานนี่ก่อนสาเจ้าคณะกรรมการเฮาเนอร์พ่อหลวงก็ดีช่วยดูเก้าอี้เข้ามาเสริมต่างในวัดเนอะรู้สึกว่าญาติโยมบ่มีที่นั่งตอนนี้เก้าอี้เขาตั้งไว้ประมาณ3,000 ตัวครับตอนนี้พ่อหลวงเขาก็ดีพ่อบ้านแม่บ้านเขาเนอะที่เขาได้อู้กันไว้ดูแลต่างในเอาเก้าอี้เข้ามาเสริมต่างในกับเนอะรู้สึกว่ามันเต็มบนอาจโจงก็ได้นั่งบนละดูต่างนอกตัวเนอะที่ไหนบ่มีก็เอาเก้าอี้ไล่มาเสริมมันบ่แล้วเจ้าพี่เอาเดี๋ยวครับก็จะเข้ามาประเคนเนี่ยปนมมือเนอะสาธุ3 เส้นมัดเจ้า9 เส้นมัดคา
5 เส้นมัดปัญญา 7 เส้นมัดเอาสดามางานวัดวังสิงคำรวยรวยรวยอายุมั่นยืนยาว100 สาวเหมือนกันเนอะเอาลงใส่หัวเสียเก้าเลยเอาลงเลยก็ให้ฮึดลงเนอะไหว้ศาลหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์เจ้าคณะตำบลบ้านแดดเจ้าวาดวัดวังสิงคำได้เมตตาขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้จะถวายเครื่องสักการะ2 ชุดแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดหลวงเบียงลำพูน2 ชุดนะครับพอแม่สดาไปเดือนเนอะไปอู้กันเงียบเร่งดักเร่งดีเร่งอู้นักในโควิดจะมาเนอะถ้าเงียบในโควิดมาปัญหาคุบาปุจุ่มมาพุทโธสติมัตโตพุทโธมัจจิตธัมโมสติมัตโตธัมโมมัจใจสังโฆสติมัตโตสังโฆมัจไว้โควิดหายไปวินาศสันตุอนุวันโนสุขังพลังไม่เลี้ยงคำใจไม่เลี้ยงพิมลพรพอเลี้ยงทองใบที่ไว้ถึงวันน่ะเนาะอายุมัน90 ปีนะครับเนอะอยู่เย็นเป็นสุขที่เดือดเงียบยองว่าไปเดือดเหิดจะตูนบอกเจ้าเคจังหวะฮึจำไว้นะครับเนอะวันที่22 สิงหาทุกปีคือเข้าวังสิงคำและวังเสด็จพระราชายาเจ้าดารารัศมีคือวัดป่าดาราพิลมตอนบ่ายพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะสมโภชพระเจ้าควรจะได้ขึ้นไปพูดทำต่อนะครับเนอะวันพุธปิดศพสัตมาวาน7 วันหลวงปู่ครูบามอนเจ้าดวงดีวัดบุญทิราชบ้านฟ้อนตำบลหนองควายเมตจ้างห่างดง105 ปีนะครับเนอะสูงสุดในสังฆมณฑลล้านนาประเทศครูบามอนดวงดีหลวงวัดราชจุปี104ครูบาดวงดีน้อย105หลวงปู่อิน102หลวงปู่น้อยบ้านปง102พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณอุปนีคุณอุปมาจารย์ปัญญา102ทำลายสถิตินะครับเนอะวัดวังสิงคำเป็นวัดใกล้สุดของอำเภอเมืองเชียงใหม่ข้ามไปก็เป็นเมตจ้างห่างดงนะครับเนอะเป็นวัดที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าแสนเมืองมานะครับสร้างมาสมัยนั้นเกือบ600 กว่าปีในเจริญรุ่งเรืองมาถึงสมัยท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์ท่านเป็นพระนักเทศน์พระกิณกกำเมืองดังทะลุทะลวงไปถึง8 จังหวัดภาคเหนือได้เดินทางมามุทิตาสังการะนะครับเนอะเพิ่นถึงว่าให้งามเมื่อไปแม่สวยให้รวยเมื่อไปแม่สายให้มีสหายเมื่อไปเมืองพานให้การเมื่อไปเวียงเป่าอยู่กุ้มเท่าอยู่เมืองเชียงใหม่ให้ใหญ่เมื่อไปอยู่เมืองลำพูนใครได้บุญเนี่ยมาวัดวังสิงคำเนอะจุ่มเย็นจุ่มเนื้อเย็นใจครู
ทุกอย่างนะครับหวังคือตีโลกเพียงแต่ก่อนประสิงมาอยู่จอดตอนนี้เดือนหนึ่งแต่เทวดาเบิ่งอยู่ก็ทอแปรไฟเหงือขึ้นมาถึงตาหวังสิ่งคำเหนือเกิดอัศจรรย์แสงรัศมีออกจากพระเมาลีปุ้งไปทางเหนือไปฟาดมันตกหันเป็นบ้านตาปูเหลืองปัจจุบันเป็นบ้านวัดและถัดมาก็มาจนถึงวัดฟ้าห้ามแสงอารามห้ามไปถึงบุญและต่อมาก็อารัธนาไปวัดประสิงห์เป็นมิ่งขวัญคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่นะครับเนอะไปไหว้ธาตุพระเจ้าวัดประสิงห์นี่นะครับลงทานจะไปฟังเปิดเตนเนอร์นะครับ ขอเมตตาครับศรัทธาอยู่ในการสงบนะครับเนอะท่านพระครูจะขึ้นมาแล้วแต่วันนี้ท่านร้อยเอกสายันสมบัตินันท์ผู้ช่วยอนุศาสนาจารย์มณฑลที่33จังหวัดทหารบกเชียงใหม่ก็มาช่วยจะได้ส่งเตียนให้ท่านพระครูต่อไปนะครับพ่อแม่สดาตั้งอกตั้งใจเนิ่กินหวานทานม่วนหลังจากโควิดผ่านไปแต่ทางการก็บ่ฮือประมาณลาซาเด้ออยู่ห่างๆอู้กันม่วนๆโดยเฉพาะคนเฒ่าพอมาวันนี้สวทั้งหลายทั้งมวลดีอกดีใจที่ได้มากินมาทานดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปด้วยคุณงามความดีทุกท่านมาก็มาด้วยคุณงามความดีอุทิศทานน้ำเจ้าหน้าที่ก็ถวายน้ำปานะแด่พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการได้ฉันน้ำเย็นน้ำสมุนไพรน้ำต่างๆนะครับเนอะธรรมโกขึ้นมาจะจุดธูปเทียนถวายพระกันละแล้วประเคนขันดอกนะฮะจะไหว้พระรับศีลอาราธนาพระปฏิษฐ์พระสงฆ์ทั้งนั้นจะเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงถวายท่านพระครูอายุครบ57พรรษา37สืบชะตาวัดสืบชะตาพระแม่สถาบเลี้ยงไม่เลี้ยงทั้งหลายกหาบดีเศรษฐีบ้านวังสิงคำน้ำบดเย็นเนาได้การกรุงรุ่งเรืองวัดก็งามอารามก็กว้างกลิ่นดานใดก็คึกท่านพระครูจัดงานศรัทธาทางหลังมาเพราะเป็นบุญเป็นบารมีท่านเป็นพระนักพัฒนาและนักอนุรักษ์วรรณกรรมดีครับครับเจ้าที่หันมีชื่อนะบนใส่ชื่อเจ้าภาพบนนะครับเนอะห้ามเข้าไปนั่งไหว้สาท่านพระครูเนอะ10 โมง 10 นาทีแล้วนะไหว้สานะครับ
วันนี้แฟนของท่านอาจารย์ยันยงเนอะวันต่างๆเจริญก็มากันมักพวงลวงลายแบ่งกับคนน้อยเนอะนั่งตึกบอกวันเนี่ยห้ามเกินเข้าไปแบ่งกันคนน้อยวันนี้มากันนัก8 จังหวัดภาคเหนือคนงามลำพูนใจบุญเชียงใหม่ใจใหญ่ลำปางเจ้าจ้างเมืองแพร่ใจปะเน่คนเชียงรายชอบสบายแม่ห้องสอนงามงอนเมืองน่านมันเวียกมันการพะเยาขี้เมานี่มานี้มาวัดวังสิงคำมัดเมากินเมาทานเนาะขี้เมาตัวนี้คือเมากินเมาทานมีมนต์นะครับเด้อทางลูกนะจะหนาหรือทางบนนี่ ทางบนมีกับใบสาวทางโมโกทางลูกใบสีมนสีม่วงวันเนอะให้จะต่ำอยู่บนเนอะฟ้าฝนเป็นอัศจรรย์แต่คืนก็โปรยลงมาเป็นยอมเป็นแยงแต่บ้านวังสิงคำจะไปนอนลึงเนอะผ่านน้ำปิงนองเดือน12จะน้ำนองเต็มตะฟังรับจะไปรับลมลงไปผ่านกับรับลมรับจมในน้ำท่วมน้ำไก่น้ำนองน้ำมันจะมามันโบยตาเขาก่อนบอกท่านบอกโอ้โหประตูวิหารทั้งใต้บนทั้งหลังก็พอทั้งหลังในประตูทั้งหน้าทุกพิเคทำมูมีไหนมาเตอดูพิเคลงไปผู้บ่าววัดสะพุงน้อยอำเภอป่าช้างไปหาบอกดูปีขึ้นมาลงตะวาสะดอนพเคราะห์ตะกี้บวงสรวงช่วงนี้จะสืบชะตามาตอนจะรอพระสิงห์คำพระสงฆ์เดิมเก้ารูปหนึ่งชุดหนึ่งจะเจริญพระพุทธมนต์ดังนั้นวันนี้พระเมสดาทั้ง8 จังหวัดภาคเหนือได้เดินทางมาร่วมมุทิตาสักการะชื่นชมยินดีที่หลวงพ่อท่านพระครูวิเศษศิลาภรณ์มหาบัณฑิตปิญญาโทเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดวังสิงคำได้เจริญอายุวัฒนมงคลครบ57 ปีพรรษา37ตำบลหูบวชมาเป็นเนรนะครับหลวงพ่อจะขึ้นดังวันตกแจ่งใจคือประตูชัยมงคลท่านอนุสาสน์เตรียมจุดเทียนชนวนตั้งมั่นถ้ามาครูมาถึงก็จะไหว้สาวพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์แล้วก็จะจุดธูปเทียนเลย
สถาฟังถามน้ำบอกกูจะเนอะไว้บ่ได้บอกเอาก็พอทั้งบุญมันก็พอทั้งเบผ่านมาสักทีถ้าห้องเพลงได้อย่าห้องนั่นนะห้องบ่ได้บ่ได้ ผมเป็นสดาโอนสักน้อยนะครับบัดนี้หลวงพ่อท่านพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ได้ขึ้นมาแล้วสถาได้ถวายการต้อนรับสาธุหลวงพ่อจะเมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสถาปนมมือเนอหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะถวายมุทิตาสักการะบอกไว้พระเจ้าแล้วก็กราบครูบาอาจารย์ก่อนให้จะจุดธูปเทียนท่านพระครูเจ้าเทียนเล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้าธูปสามดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดีช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระผู้ใหญ่เหยียบวัดวัดจะเจริญตลอดกาลต่อไปท่านจะถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารประธานสงฆ์และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนรูปที่10เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าหริปุจจัยวรมหาวิหารวัดจังหวัดลำพูนคณะสะดือเมืองต่อไปนะครับนำบหลวงบ้านเฮาบหลวงสมพงษ์ในดาวประเกณฑ์ขันขอนศีลที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์วัดประสิทธิ์สืบไปนะครับและท่านจะไปนั่งที่อาจทรงรับรองซุ้มชะตาหลวงต่อไปท่านพระครูเป็นพระที่งดงามการกราบการไหว้ที่ติเต้าห้าแห่งอันพระอุปัชฌาย์ได้สอนไว้ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมวิรัต
วิรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ วัดตะโพธารามลำเพิงศิษย์เอกยอดกตัญญูของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังกโลสืบไทยและหลวงพ่อก็ถือโอกาสมอบของขวัญว่าให้เธอจงเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาสืบไทยแล้วก็หลวงพ่อก็มีเรียมชุนนะครับก็มาทานผู้ประคับบัญชาเป็นขั้นตอนก็คือท่านพระครูวิทิตศาสนคุณด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่านหนึ่งนะครับอันเป็นผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนศรัทธาสาธุชนปนมมือต่อบัดนี้เราจักไว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระทันตธาตุพระดังกินะโมลีธาตุพระอุรังคธาตุพระอรหันตธาตุพระอธิธาตุพุทธพิมพาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทปนาตั้งไว้บนวิหารหลวงวิหารน้อยพระเจ้าดันใจโรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์เก้ายอดณวัดวังสิงคำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตักขินะมนไดพระนครเวียงเชียงใหม่ดีไหวดีสาธรรมปกูก็เลยมาไหวสาครูบาอาจารย์ในจุตนยุองค์และครูบาอาจารย์กับจุตนยุองค์ก็ได้ถวายของขวัญแก่ท่านพระครูและอำนวยอวยพรวัดท่านเจ้าแปะบีใบบนแปะโคนใบลุ่มปากใส่ข้ากุนน้อมหน้าปากใส่ข้ายอมมือว่ากล่าวแก่พระภิกษุผู้ใดบังคับบัญชาคณะสงฆ์ตำบลป่าแดดว่ากล่าวผู้แก่สถาวัดวังสิงคำน้ำบ่อเย็นหรือเขาสีโลลาบขับไว้เป็นที่ฮักใคร่แก่คนและเทวดาพระอินทร์หันก็ชื่นชมพระพรหมหันก็เมตตาเทวดาหันก็คุ้มครองนี่กรรมที่พระสังฆเจ้าดังหลายอำนวยอวยพรท่านพระครูเนผมไม่สักถามถ้าพอเวลาเนอะเวลาก็คือเวลาเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวันละครังโคสิตารามไปเทศในวังเพิ่นเทศเพลินม่วนพระจนถึงบ่ายสองเพิ่นไปเลี้ยงคำใสเพิ่นหูขิงหรอก11 โมงแล้วนะฉันจะฉันเพลแต่ได้บ่ายสองนะเพราะว่า11 โมงก็11อย่างเพิ่นว่านั่นเนาะเพิ่นคนมีวาจาศีลหรอกก็11อย่างเพิ่นว่านะถ้าไปพอเวลาก็คือ11 โมงอย่างเพิ่นว่านี่แต่แท้บ่ายสองเพิ่นว่า11 โมงละณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสังกาเลนะ
นาสังฆาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสังฆาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสารเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตติระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตาดิยัมปิมะยังปันเตติระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆ
ขังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กามเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาตังสมาธิยามิ สาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะมิ สาธุสาธุสาธุอาจารย์ผู้กองอยู่เดียนชนวนตั้งมั่นไว้จานันบหูลงจากโคงจะตาตามเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่กุบาพระมหาอินแก้ววัดสันปะคอยและประเคนขันตั้งหลวง108และมาตามเตียนปุจจาเข้าขวัญ108ที่สตวงหลวงต่อไปนะครับพุทธปกูตามมดว่าเป็นงานวันเกิดท่านปกูพระปกูจะประเคนขันตั้งหลวง108พระเจ้า56พระธรรม38พระสังฆเจ้า14แล้วก็ตามเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันสาคร1และบัดตามเทียนปุจจา108ที่สตวงหลวงกับ1วันนี้ไม่คำ4 อันปฐวีธาตุดินอาโปธาตุน้ำเตโชธาตุลมวันโยเตโชธาตุไฟวันโยธาตุลมจุ่มนุมกันคือทำประหูอยู่100 เจ้ากบเขานี่คือจันตาหลวงใช้เสาชีถ้าอื่นท่านใหม่ธรรมดานี่3พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นธาตุชีทำประหูได้ประเคนแล้วมาตามเทียนกิสตวงหลวงหลังจากนั้นจะรัตนาพระผลิตพระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์วิปติปฏิปาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายาปะลิตังปรูธามังกะลังวิปติปฏิปาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปะลิตังปรูธามังกะลัง
วิปัสสิปฏิปาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายาปะลิตังโปรธามังกะลัง ปริตวานาเมตังสเมตาภะทันตาอวิกิตาจิตาปริตังภะนันตุสักเกกาเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเนทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนอารามวัตุมิเกเตภุมธาตโยจตุโรกาปาลลาจายมราชาอินโตเวสสุวรรณราชาอริยเมตไตรโยโพธิสัตตาวกาตโยอริยสาวกาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆเปัสสนาพุทเทสักการวาธัมเมสักการวาสังฆสักการวาอิโตทานาโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักวาเรสุเตปตายังมุนิวรวจนังสาธโวโนสุนันตุธรรมสวนาการโรอายัมพะทันตาธรรมสวนาการโรอายัมพะทันตาธรรมสวนาการโรอายัมพะทันตาสมันตาจักวาเรสุอัตวาคัจฉันตุสัทธัมมังมุนิราจัสสะสุนันตุสักขโมกตังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังเมสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิละนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหสิโนนะโมธัมมัสสะสว่างกันตังเสวันเตนินทานะโมมังหาสังกัสสะเปเวสุตาสีลานะโมมันตยาลัทธัสสะลัตตานันตยาสะสาธุกังนะโมมังกาติตัสสะทุตายันสัมปินะโมกัลลัมปัมภาเวนะเวกัจฉันโตปันตวานะโมกัลลานุภาเวนะหันโตสัมปันตานะโมกัลลังสัตเตเจนวิติเมโหเมเตจาวานะเสวนานังปันเดตานันจังเสวนาปุญจังจังปุจจเนยานังเอตัมมังคัลลามุตตมังปาเตโรปาพระภูมิเป็นจังกันตาปุญญาตังอันตังสัมมาปันเดนเตจาเอตัมมังมุตตมังปังอุสา
วัจจัญจาสิปัญจเวนายโยจาสุเสงเกนโตโสปังเสนตัญจยาวาจามังคัลลามุตตามังมาตาเป็นโตโอปันธานังปนตันทัลลังสังสังฆาโอวานากัมมันตาเอตัมมังคัลลามุตตามังธรรมจาริยัญจายันตังกานันจังสังฆังโหวานาวันจาเนธัมมาเนเอตัมมามุตตัมมังอัลลังติเวลังติปะปามันจาปานาจาสัญญาโมอัปปมาโตเอตัมมังกาลามุตตัมมังกาลาโวจาเนวังโทจาสันตุติจังกาตัญโยตากาเลนะธัมมันสวรรนังเอตัมมังมุตตัมมังขันติจังโสวังจังสันตังสัมมานานันจังตัสสานังกาเลนะกัจจาเอตัมมังคัลลามุตตัมมังตาโพจาพลัมมาจาริยัญจาอาริยสัญจานันตัสสานังเดปจังเชงเกลิยัญจาเอตัมมังคัลลามุตตัมมังโพธังสาโลกาธัมเมจิตังยัสสนาอาสุกังเวลังจังเฉมังเยตัมมังกัลลามุตตัมมังเยตังเทสานิกันตวานังสัมปันตาจิตตังสัมปันตาโสทิกัจฉันติตันเตสังมังกัลลามุตตัมมันติหามังกัลลาสุตตังขีนังโปลานังนังวังนันเทสัมภาวังเวราตาเจตาภาวะสามิงเตคินาปิชาอาเวโรนิฉันทานิปันติทิลาภายัมปะทิโพอิธัมปิสังเคลัตตันนังปานิตังเอเทนังสันเจนังสุวัติหนโตยานิทาโพธานิสัมมังกันตานิปุมมาเนนิวาอันตาลิเขตังทาคาตังเทวามานุสาปูจิตังพุทธังนามันสามาโสวะเทหนโตยานิดาสัมมังคันตานิปุมมาเนวายานิวาอันตาลิเขตังทังคันตังเทวามันดุสาปูจิตังธัมมังมาโสวัตเทหนโตยานิทาพุทธานิสัมมังคันตานิปุมมาเนวายานิวาอันตาลิเขตังทังตังเทวาปุจิตังสังฆังนามันสัมมาสุวัติหนโตอิติปิโสภะคะวะอะลังหังสัมมาสัมพุทโธวิชาสัมปันโนสุขันโตโลกังวิทูอนุตตังโลปุริสาธัมมังสาลังทิสันทาเทวานังพุทโธภะคะวันติปะคันโตภะคะวันตาธัมโมสันติเทงโกอังคาลิโกเอเอปัสสิโกโอปันนาจะทังเวทิตัพโพวินโยอิติสุปาติปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆจุปาติปันโนกัสสังโฆยายามปันติปันโนภังกังวันตนสังวากังสังโฆสามิจิปันติปันโนภะคะวะโตสาวกสามิติปันโนภังกังวันโตสังวากังสังโฆยะติตังจันตาเลโปลิสายุคันเนอันทาโปลิสาเอสาภะคะวันโตสังวากังสังโฆอังอุนายโยปาอุนายโยตังขีนายโยวันจัลลิการานิโยปุญญเขตังโลกังสาเตปาหุสังอันสัมมาเป็นเนเมตังสาวุทันตังเกเมกาลังโอเจตังโก
เส นามาลังทานาเทธรรมาเวเทนาเจนตวาโมเนโทตันเตจังสาภาวันตุเตใจยามังกาลานิมาลามาเพโยเจนตังสัมปาลันติงโคลัมปันนาลาวังกัมมังคัมมังทันทายังขังขันติสุตันตาเวเทนาตันเตจังสาภาวันตุเตใจยามังกาลานินาลาคิลิงกัญจวัลลังอาติมัตถาภูตังนาวากิจังกัมปาสุตาลุนันตังเมตัมโพเสกาเวเทนาจิตตวาบุนินโทตันเตจัสสาภาวันตุเตใจยังมังกาลาเนโอเกมติหันทังสุนทาลุนันตังทาวันติโยจันนาปันทังโคลิมาลาวันตังอิติปิสังคันตัมมโนโมนินโทตังเตจัสสาภาวันตุเตใจยังมังกาลาเนกันตวานังกันตามุทัลลังอิวังคัปปิเนยาจินจายาจันนังกายามันเชสันเตนังโสมังเวทินังเจสวามุนิโทตันเตจังสาเตใจยะมังกาลาเนสัจจังเวหายามันเตสัจจังกวาทังเกตุวันทังเทโลปิตังมันนังอาเตอันดาภูตังปัญญาจาลิโตเจตวามุนิโทตันเตจังสาวันตุเตใจยามังกาลาเนตุนโทปนันทาภูจักังเวภูตังมาเอเทงปุเตนะเทลาปุจักเกนามาปยันโตปัจเจสเวเทนาจินตวามุนินโทตันเตจันสาภาวันตุเตใจยามังกาลาเนตุขังติเตปุจังเกนามังเวจุเตเมเทปังกาภิทานังยานังขันเตนังวิทินาจิตตวามุนินโทสาภาวันตุเตใจยังมังกาลาเนตาภิปุตใจยังมังกาลาอาทังกังอโยวัจจันโนตินาลาเตมาตันเตตวานาเนกาวิเวทาเนจุปันทวานิโมขังสุขังมายานะโรสัพปัญโยมังหาการุณิโกนาโทหิตายันสัมปัปาเนนังปุเรกวาปาระเมสัปปะปัตโตมุตตมังเตนะสัจจังวันเจนะโหนตุเตใจยะมังกาลังใจยังโตโพธิยามูเลสกายานังท่านโนเอวังกวังวิจัยโยโหหิจัยยันสุจัยยามังกาเลอาปัลลังจินตาปัลลังเกปันทาวิปุกาเลอาเปเสเกสัมปาปุทธานังอาคัปปันโตปัมโมตาเตตังสุมังกาลังสุปังพังตังสุงอติตังสุงขันโดสุมบองอโตจาสุญญิทังลัมมาจาริสุที่นังกายะกัมมังวาจากัมมังปันตังกีนังปะรากีนังโนกัมมังปันเดเตเตปันตังกินนาปันตังกินนาเนกันตวานาลปันตังกินเนเทอาตาลัตตาสุงกินตาเวลุลังหาพุทธัสสะสันเนหาโรกาโอทัสสะหาสะเปหิญาติพินัตถิเมสลานังอัญญังพุทโธเมสลานังวาลายสัจจวัจเจนะโหตุเตใจยามังกาลังนาทิเมสลานังอัญญังธัมโมเมเอเตนะสัจจังวันเจนะโหตุเตใจยามังกาลังนาทิเมสลานังอัญญังสังโฆเมสลานังวาลังเอเตนะสัจจะโหตุเตใจยามังกาลังยังกินเจลัตตันนังโลเกเวจันเตเววิทังปุถุลัตตันนังพุทธัสสะมังสมาโสทิภาวันตุเตกินเจลัตตันนังโลเกเวจันเตเวเวทังปุถุลัตตันนังธัมมาส
ตันสัมมาโสทิภาวันตุเตยังกินเจลาตังนังโลเกเวจันเตวิเวทังปุโตรัตตันังสังฆามังนาทิตัสสัมมา โสทิภาวันตุเตหิเรโอตัปปะสัมปันนาสุขาธัมมังสัมมาเอตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวะเทวุจจะเลสันติปัญชาอัมปัตตานาสันติปัญชาอาวัญจนามาตาปิตาจันตาเวนธรรมปันเตกัมมาจัญญาสนาการตาปุณฑะเจตวามาลังสว่างอานังจตุสัจจังมาตังลาสังโซนาลังสาปาตันหังกัลลาทัญโยปุณฑะอันทาเวสันตินายังขาสัพเพปฏิทิกาตะเกมุนิสัลลาสิเสปะเทติโตไมหังพุทโธธัมโมตวิโรจันเนสังโฆไมหังอุเรสัพพะคุณังกาโลอาตะเยเมอานุลุโตสาเลปุตโตจาตะกิเนโกตัญโยปิเตโมคคัลลาโนจาวามาเกตังขินเนสวรรเนไมหังอาสุงานันตาลาอุลากัสสะโปจาโมโหปัสสุงวามาโสตังเกเกสันเตเปเตปากัสสามิงสุริโยจะปะพังกาโลนิสินโนโสภิโตมุนิปุงขาวกุมารากัมสะโปเทโลมะเหสิจิตรวาทาโกโสไมหังวัตตันเนนิจังกาโลปุณโนอังโกเลมาโลจาอุปัลเลนันทาเสวะเลเอเมปัญจมังหาเทลานาลากามามาเสสาสิเตมหาเทลาจินตาวันตาจินโนลังสาจัลลันตาศิลันเตเจนังกัมบังเกโสรัตตันังโปลาโตอาเสตังขินเนเมตตาสุตตังกังตาจักกังปัจจโตอาสิวันเมอังกุเลมาโมลาปาเลตัญจาตานาเตญาสุตตะกังอากาเฉชาทานังอาสิเสสาปะกาลสันติตาจินานังยุเตธรรมะปะกาลลังกาเตวังสัตตุเมสังกันเจนะสัมมาสัมพุทธาปัญจเลวตาปิตาพะหิลัญจันตุปันตวาเสสาวินายังยันตุอนันตคุณาเตจันสาจินาปัญจลามัจจเมตังมหิตัลเลสัทธาปัลเลนตุมังสัพเปเทมังหาปุเลสาสัมภายิเจวังเมกาโตละโกพุทธานุภาเวนะจินตุปันตโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆาตลายโยจัลลานิธรรมานุภาวาปาลาโตติจยาปัญจนาปันนาราสะเนติตาอินตาจันตาเทวันจันตาพรหมจันตามหาพรหมจันตาอิสิจันตามหาอิสิจันตามหามุนีจันตาปุริสันจันตามหาปุริสันจันตาจังกังวันเตจันตามหาจังกังวันเตจันตาปุณตาเจงกาปุณทันจันตาอัลลังหันตาจันตังสัมปันเสนเทวิจันทัลลันนังจันตาสัมปันโลกาติปาติยานังสัพโลกาติปาติยานังจันตาเอเทนัสัญจังวันเจนาตุยหังโสวันเทโอนโตตุยหังสวาหายานาโมนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิทังโอโรโรสวาหายะอินตาจัตตาเทวจันตาตาพระหาพรหมจันตาอิสิจันตามหาอิสิจันตามุนีจันตามหามุนีจันตาปุริสัจจันตาจักกังวันเตจันตามหาจังกังวันเตจันตาปุณฑัจันตาปัญเจกาปุณฑัจันตาอาละหันตาจันตาสัมปัสสิเตละนังจันตังสัมปัลโลกาจาริยานังจันตาสัมปัลโลกาติปติยานังจันตาเอเตนะสัจจวัจเจนะติหัง
โหตุตุยนังสวังอายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิตังปุโรสวงายาอินตาจันตาเทวาจันตาพรหมาจัตตามังหาพรหมาจัตตาอิสิจัตตามุนิจันตามังหามุนิจันตาโพลิสังจันตามังหาโพลิสังจันตาจังกาวัติจันตามังหาจังกาวัติจันตาปัจเจกพุทธจันตาอาละหันตาจันตาสัมปันสิทธิเวจันทัลลันนังจันตาสัมปะโลกาจาลิยานังจันตาสัพปะโลกายานังจันตาเอเทนะสัญจวัจเจนะตุยหังโสวัตเทหนตุตุยหังสวางหายะนามบอนโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิทังอุโรโรสังหายะอัตถิอุณัสสะวิจัยโยธัมโมโลเกสัตตาหิตังทัญญาตังตวังกันหายเตวะเตปาวิวัจเจราชดันเดยมนุษเสยปาวะเกปยักเกเสปุเตอากาลมาลันเนนะจันสัมพันสัมมามะลันนามุตโตทังตัวกัลลามาลิตังตัสเสวะอานุภาเวนาหนตัวสันทาสุตังสีลังสัมมาตายาธรรมังสุจาเลตังจาเลตัสเสวะอานุภาเวนาหนตัวเทวะทิตังจินเตตังปุจังทัลลันนังวาจันนังกาลุงปัลเลสังเตสันนังสุตวะตัสสะปวัตถาติสังกัตวะปุณทัลลัตตันนังโอสังโอตังมังวาลังอิตังเทวะเตเจนะสุทินานาสันโตปัตตังวาสัมเปตุขาอุปัสสัมเมนโตเทสังกันตัวธัมมาลาตันนาอุตมังวาลังปาลิลังอุปัสสัมมานังธัมมาเตเจนะสุทินานาสันโตปัตถวาสเปปยาตุเตสังกันตัวสังฆาลตันนังอุสัทธังอุตมังวาลังอาอุนยังปาอุนยังสังฆาเตเจนะสันตุปัตถวาสเปโลกาอุปัสสัมเมนตุเตเพสัจจังเทวะมนุสานังกาตุขังเตติกังลาสังอัมเพลังลาวาสัพพยทิวินัสสตุเอกาทวิติจตุปัญจชาสัตตาทินังตถาวินาสันตุจีวิตังนังถาทันตุเตจีวิตังนังถาทังตัสสะอายุวันนังสุขังปัลลังจีวิตันนานุภาเวนะทิสัทธาจีวิตานัญจโยทัตตาโอสัทธังอุตมังวะลังสาลีลาทุขังนาเสติเพสัจจังตนะตัสสมากาลายากัลายานังนิจจยังสัมปลายานังปุญญานิปาลาโลกัสสมิงปฏิกาโอนติปานินังอิลีนาตุมหากังกิงภาวิสติติกายุกังสันดาหนตุสุขิตาหนตุสัมปันตาโยโสดาติสกัจจังตาติสุนานาทานังบาลังทันตวาจิวิตานังมหาภาลังเอวังมาเอติกาเอสัญญาติกังปุญญาสัมมาทิลาภสังสันเดปันเดตาตาติอุนวิอุนัสสะวิจัยโยนิทิโตภูมานังเทวานังสังกังสุตวาจันตุมังหาราจิกาเทวามนุสาเวสุงจันตุมังหาราจิกานังเทวานังสันตังสุตวาตาวะติสาเทวาสาเวสุงตาวะติสานังเทวานังสันตังสุตวายามาเทวาสันตามนุสาเวสุงยามานังเทวานังสันตังสุตวาตุสิตาเทวาสาเวสุนโตสิตานังเทวานังสันตังสุตวานิมานะราติเทวาสันตามานุสาเวสุงนิมานะราตินังเทวานังปารานิมิตาวาสวัตติเทวาสันตามานุสาเวสุงปารานิมิตาวาส
นังเทวานังสัตตังสุตวเอตัมภะกวาตาปาราณาสียังเอสิปัตตันเนลิคาตาเยอนุตตลังธรรมจักขังอปันติวัตถิยังสมาเนนะวาพรหมาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมูนาวาเกวาโลกัสสมินเตเจหะเตนะคันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมาโลกาวะโภคาชิอายัญจตัสสะสังอาสีโลกาธาตุสังกัมเปสัมปะกัมเปสัมปะเวเทอปปมาโนโลเกปะตุระโหสีอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโกภะคะวาอุทานังอุทานเดเสอัญญาเสโกทัญโยอัญญาเสวัตตาโปโกทัญโยเตเตหิทังอายัสสามาโตโกทัญยัสสะโกทัญโยเตเววานามังอาโหสิเตธัมมาจักกัปตานาสุตังนิทิตังทุกขปัตตาจเนทุกขาปยัปปัตตาจเนพยาสุขปัตตาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจังอัมเหหิสัมปันทังปุญญาสัมปันทังสัพเพเทวานุโมทันโตปันเตสิทธิยาทานังทัทันตุสันทายาสีลังลักขันตุสัพพันธภาวนาจิลันตาวันโตกัจฉันตุเทวตากัตตาปัลลปัตตาปัจเจกานัญจะยังพลังอละหันตานัญจะเตเจนาลักขังปันสัพพโสสุโขปุถานังอุปัฏโทสุขาสัทธัมมเตสนาเคสามัคคานังตาโปสุโขคัปปิโยเสโทจันเนตัสสานิเยโกตาปฏิจายิโนวิจาจาลนะโสเสโทเทวะมนุสเสเทวตาปฏิอาทิโจรักขิมาบาติจันติมาสันนโตกัตติโยตาปฏิพรหมโนวัตสปามโหรัตังหุโทตาปฏิเตจัสสาโรกยาปะละมาลาปาปะละมังทานังเวสาสาปะระมายาติเนปานังปะระมังสุขาสาธุสาธุสาธุพระเมตตาอยู่ในการสงบไปหืดไปตืดไฟแต่เนอไฟจ่าท่านบอกกูออกจากโหมตาคือประเดชพระคุณหลวงพ่อวัดประสิงห์วัดเวียงลำปูนวัดลำเปิงสามตนในผูกข้อมือพนานโยงน้ำขมิ้นสมปล่อยเนอจะสุมากวดานฉบับย่อและก็กล่าวคำถวายเชิญพระแม่สดาปนมมือตั้งจิตตั้งใจกินทานด้วยกันอาหังวันดามิสัมปาวัตถุดานังสัพพะโตสังฆมันธรรมเมบันเตสาธุโอกาสาคาเดสัพพัญญงเครื่องขวดดานดังหลายหลากพร้อมทุกบางนานาบัดนี้สมณะสัทธาดันพระโกวิสิทธิศิลาภรณ์เจ้าคณะตำบลประเดชเจ้าอารามมาธิบดีวัดวังสิงคำเป็นเขาเป็นประธานอันเดวสิโยมเจ้าจุดโดนจุวระองค์หนแห่งมองไปนอกด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าแดดพ่อกำนันปหลวงอาจารย์วัดเขวัดเลขวัดลำวัดวิยาวัดจังกรวัดและท่านผู้ทรงเกียรติท่านผู้มีเกียรติญาติธรรมเลสดาวัดวังสิงคำน้ำบทเย็นเราเจ้าคาและพี่น้องต่างจังหวัด8 จังหวัดก็ได้มาร่วมเป็นเขาเป็นประธานได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังดุพามบุพาราชาดวงดอกเขาดอกไม้และลำเทียนน้ำสุกันโดตกาอัมพิโล
ตังกาบวัจยังมาคอนสุมายังสัพพะวัตถุตานาเจ้าดังลายคือกายเป็นนันทิบิปังโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกาอันหามตับหนทางจากสู่ชั้นฟ้าเล่นนิพพานเจ้านั้นจุงจักมีกายะตวันเลวจิตวันเลมโนตวันเลสันติจาอาสันติจาปมาตะโตสังปยุปนะโตสังสัพพังโตสังฆมันตุโนใบจาเทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาลมีวัฏเทพเทพ500 โดนหักษาพระบรมราชเจ้าโดยสุเทพหักษาเวียงเจ็ดลิ้นหักษาเวียงชนดอกและหักษาเสาอินทขินเวียงนพบุรีฉลีปิงใจนักกัดลังเวียงยังใหม่ดังกำแพงเวียงจะในและจะนอกเวียงกลุ่มกามพิลาลมสารบียังใหม่เทวดาเจ้าหักษาวัดวังสิงคำตัดดินี้มาปัตตาอนุโมทนาสาธุการเนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลท่านพระโกวิชิตศิลาภรณ์ครบ57 ปี37 พรรษาตอนบ่ายก็ยังได้หล่อยังประสิงคำไว้เป็นที่ไว้ที่สาต่อไปบัดนี้เป็นเวลาจะได้นบเวนเกณฑ์ตานถึงแก่ปฏิทลายรัตนาผ่านแผ่วพักเกี่ยวเจ้าทั้ง3 ประการมีธรรมะเมตตาอ่อยนามปฏิขารับเอายังวัตถุไตรญาทานสังฆทานจะดูปัจจัยไตรญาทานบิณฑหารสหปณิวานทั้งหลายทั้งมวลนี้ขอแผ่ไปถึงเจ็ดข้าวกูลเป็นเก้าเจนข้าวกูลเป็นแดนเซนเจนข้าวกูลเป็นขนาดถึงแก่ปู่เสเจ้าญาเสเจ้าสุเทวันละสีพญาบีวอพญาสังเกตในธรรมีละคนหลวงบัลลังกาอันเป็นใหญ่แก่ละในเมืองล้านนาเชียงใหม่ถึงแก่พระราชวงศ์มังหลายสร้างเมืองเชียงใหม่พระราชวงศ์กบิลฟื้นเมืองเชียงใหม่และพระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ตลอดดึงบุญกินบุญทานแผ่มาปกห่มรักษาท่านพระโกวิชิตศีลากรหรือแพ้บีไปบนหรือแพ้คนไปลุมปากใส่ขกุลน้อมน้ำปากใส่คาขยอมมือว่ากล่าวแก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองเรียกวัดวังสิงคำเมื่อเขาเจ้าเหล่านั้นสิโลลาภขับไว้เป็นที่หาใครแก่คนและเทวดาว่ากล่าวแก่สดาวังสิงคำน้ำบดเย็นแลญาติธรรมทั้งหลายคือเขาเจ้าเหล่านั้นได้อยู่เย็นเป็นสุขพระอินทร์หันก็ชื่นชมพระพรหมหันก็เมตตาเทวดาหันก็คุ้มครองส่วนสดาขเจ้าเอาตนตัวกำอยู่ดูแลวรพุทธศาสนาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าฮีก็คือปันมาหาก็คือปันใดดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใดเตตานนั้นจุงจักมีนิจจังวัฏฏานิพพานังสุขังวัฏฏานิพพานังสานังวัฏฏานิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังกล่าวคำถวายพระทหารเพลว่าพร้อมๆกันเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าพร้อมๆกันไปเลยอิมานิม
ะยังพันเตพัตตานิสัพพะลิวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพัตตานิสัพเป็นประธานพระเทรานุเทระภิกษุสามเณรทุกรูปขอเจริญพรท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฝ่ายอิสเทิร์นดร.กิตติวัฒน์สุวรรณชินผู้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยญาติโยมท่านสาธุชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านความจริงก็รู้จักคุ้นเคยหลายๆท่านด้วยกัน แต่ก็สามารถจะกล่าวนามได้หมดได้เสี่ยงแต่ถือว่าทุกท่านทุกคนได้มาร่วมบุญร่วมการกุศลกันวันนี้ด้วยปรารภเหตุท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์ได้บำเพ็ญกุศลทำบุญอายุวัฒนมงคล57 ปีวันนี้ท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์ได้ทำบุญวันคล้ายวันเกิดได้ทำทุกปีนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์แล้วก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลการทำบุญเป็นการสร้างความดีเป็นการสั่งสมความดีชีวิตของเรานั้นได้เจริญแล้วก็อยู่ดีมีสุขมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะมีบุญหล่อเลี้ยงท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์ก็เช่นเดียวกันท่านเจริญอายุวัฒนมงคลมาถึง57 ปีได้ประกอบภาระธุระพระพุทธศาสนาทำหน้าที่ของเจ้าคณะปกครองทำหน้าที่ของเจ้าวาดทำหน้าที่ของพระสงฆ์ทั้งขันธธุระวิปัสสนาธุระก็ได้ทำภาระธุระเหล่านี้ก็เพราะมีบุญหล่อเลี้ยงมีบุญรักษาจึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้การทำบุญวันคล้ายวันเกิดนั้นได้เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4รัชกาลที่ 4ท่านปรารภว่าการที่ท่านมีพระชนมายุขนาดนี้ก็เพราะมีบุญถ้าบ่มีบุญก็คงจะอยู่ถึงขนาดนั้นบ่ได้ก็จึงได้เริ่มว่าเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดเราควรจะสั่งสมบุญควรจะมาต่อบุญควรจะมาต่ออายุให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปเพราะนั้นการทำบุญวันคล้ายวันเกิดจึงเริ่มตั้งแต่ในวังเป็นต้นมาตอนนั้นข้าราชบริพารเสนาอามาตย์ก็ทำตามก็เลยแผ่กระจรกระจายไปจนถึงนอกวังศรัทธาประชาชนก็ถึงวันคล้ายวันเกิดก็ต่อบุญต่ออายุสั่งสมบุญเพื่อจะได้มีบุญได้หล่อเลี้ยงให้มีอายุมั่นยืนยาวต่อไปสุขภาพแข็งแรงท่านพระครูวิสิตศิลาภรณ์นอกจากจะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการต่อบุญต่ออายุของตัวเองแล้วก็ยังแผ่เผื่อเจือจานให้ศรัทธาญาติโยมได้สร้างบุญสร้างกุศลตัวเองอันนี้ก็เฮ
เราได้มาพร้อมกันในวันนี้จำนวนนักก็เพราะว่าปรารภเหตุการณ์ทำบุญอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูวิจิตรศาลาภรณ์ท่านพระครูได้ทำภาระธุระหน้าที่โดยเฉพาะเรื่องของการเผยแพร่ได้นำธรรมคำสอนของพุทธเจ้ามาเทศน์บอกว่าจะเป็นเทศน์แบบธรรมวัตรเทศน์แบบบรรยายเอามาให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังได้หันได้หู้ได้เข้าใจเอาไปประพฤติปฏิบัติก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของพระภิกษุซึ่งได้ทำทั้งคันธธุระวิปัสสนาธุระทางส่วนภาระหน้าที่ที่เป็นกิจวัตรเป็นจริยาวัตรเป็นวิธีวัดท่านก็บ่ได้ละกิจวัตรหมายถึงกิจที่จะต้องทำเช่นทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็เที่ยวพัดปัดกวาดดูแลวัดวาอารามจริยาวัดก็ดังชื่อของท่านก็บอกแล้วว่าวิจิตรศิลาภรณ์จึงเป็นผู้มีศีลเป็นเครื่องประดับจริยวัตรดูแลตัวเก่าสำรวมระวังกายวาจาใจแล้วก็วิธีวัดการรักษาระเบียบวินัยกฎเกณฑ์พิธีต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่านก็ได้กระทำบำเพ็ญเป็นที่ปรากฏเพราะฉะนั้นในโอกาสวันนั้นเป็นมงคลนี้ในนามของพระสงฆ์ทั้งมวลก็ขออ้างเอาอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญญาบารมีของพระอริยสงฆ์พระมหาเถระผู้มีบุญญานุภาพให้มาปกปักคุ้มครองรักษาท่านพระครูวิจิตรศิลาภรณ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมบาศกบาสิกาทุกท่านให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขนิราศขาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงเพื่อเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญสุขจงทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวคุณหลวงพ่อขึ้นงานด้วยนะครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวันสัพพิติโยวิวัจ
วะทะโกภะคะวะทะโกวันนาวะทะโกสุขวะทะโกโหตุสัพพะทาทุกขโลกาพยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจัสสะจยเสนทิธานาลาบังโสติภะกยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิยจยสวัสตวัสสะจะอายุจะเจวเสติยภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสตตาโสติยภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆายโนภาเวนัสสตาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุเวทากฉันจิตหจวันตาน้อยพระมหาเถระมัจจิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอนัญญวาสีวัดป่าขามวาสีวัดบ้านเรียบร้อยแล้วก่อนนิมนต์ครูบาวัดธาตุคำหดน้ำมนต์วัดวังสิงคำจะได้มีคำนักๆเนอวันตามีพันเตสาวอาปาราทังมาทะเมพันเตมะยังการตังปุณสามินาอนุโมติตาปังสามินางตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมตามิ จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลา สาธุสาธุสาธุจะได้โหดน้ำมนต์ก่อนเนอะครูบาวัดธาตุคำโหดวัดวังสิงคำนั่นนะครับแห่กองขโยมวัดทั้งหลายมาขวดตาเนอะ โพธิยาโมเลสกายานังนันเทวัตโนเอวังตวงวิจัยโยโหหิจยัตยะมังคะเลอปาลาจิตตปัลลังเกสีเสปันทาวิปุคะเลอปิเสเกสัพพะพุทธานัง กัปปัตโตปโมตติสุนักขตังสุมังคลังสุปาปะตังสุโหติตังสุกาโล ปัดกองว โค ง ตุจะสุจิ พุท ตั ธาง เท พระ วบุ มั ต จ รเทว จา ดา ริ เนอะ สุ ครู ป บาวัดธาตุ ปัต คำโหด ติ น้ำมนต์ กายกรรมังวาจากรรมัง วัดวังสิงคำ นัง ที่เขาดอนอาจจะรอพระเจ้าคำต่อไปเนอะคณะก็ได้ไหว้ขยันเอาไหว้เนอะ นาเน ไหว้มงคลไปมันโดนมัน
นางมันมือวัดกำบังกำจองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเนอครูบาว่าท่านคำสวดพระคาถาผู้ใดโดยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเนอศรัทธาลงไปเนอะดูเจ้าอย่าลงไปละโยมวัดต่างๆความมาวัดขโยมวัดม่อนตะศรีมาเนอะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันบ้านไหนเมื่อเอาก่อนเขาเรียกอย่างนี้อ่ะก้อนขาด้วยนะครับขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฝ่ายอินเทอร์คุณแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงทั้งหลายนะครับเนอะลูกวันโอสุขังพลังนะครับช่วยกันพอช่วยกันกอยไว้สาวของคุณครูบาอาจารย์จุดนอยู่องค์ที่ได้เมตตาภาณีมาจำเริญพระพุทธมนต์ฉันประดานเพลแล้วก็ปิวัดนะครับเนอะไว้สาวนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปฉันที่บนกุฏิสงฆ์จุดนอยู่องค์นะครับเชิญนะครับเนอะเชิญบ่แม่สดาสาธุชนแบ่งหมดดังครูบาอาจารย์เนอะจะจวดเพลนละครูบาเพื่อประชันเพลนจะจวดเพลนจะจวดเพลนจะจวดเพลนเนอะสดาแบ่งหมดดังทุกเจ้าก่อนเจ้าประชันเข้าฉันน้ำก่อนนะครับก็ขอขอบคุณพระแม่สดาได้หมดนะครับดุจงวันนี้เขาได้หลายวันนี้ค่ะญาติธรรมแฟนคลับทุกคนเนอะขอบคุณไปเลี้ยงสาธุสาธุก่อนเนอะดูพี่เก๋ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเปเปรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามิโชติรโสยถาสัพปีติโยวจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมเตภวัตวันตโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาติจังวุธาปจัยโนจตาโลธรรมวัตันติอายุวันโนสุขังปลาสถาจะบุกีข้อน้ำข้อตอนกันกันก็เดียวกันขออนุญาตเคลียร์พื้นที่รอกันให้ยังกันแป้โอ้เจ๊ได้กันเอาเจ๊โอ้นั่นแม่เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เฮ้ย
จะรอนะเอาทองตะเกียบเกี่ยวไปซื้อนาเดียวลงรอคนอื่นรวมบางเงียบเลยนะประมาณนะขอเจ้าหน้าที่เขาดูแลโยมที่มีสาที่เขาแจกข้าวปนเนอะเจิญกินข้าวจานสองโยมแม่บ้านนักเรียนเขาตัวที่ได้กู้ไว้ก็เจิญขึ้นไปบนอันหลวงจันลุ่มนี่ก็มีขึ้นบนเลยเนาะขึ้นไปจันบนเลย2 3นี่แต่เขารถป้ายทะเบียน แต่หน้าอกถอดถุง7586นะครับมาสด้าสีขาวป้ายแดงนึกบดนี้กิ่งไม้ตกใส่รถท่านก็กี่เข้าก่อนแล้วก็ไก่7586พ่อยันถอดถุงกิ่งไม้ตกใส่กระจกรถท่านแตกเนื้อขอไปที่รถที่รถท่านจอดที่สุสานปัญญาเนื้อนะครับเอาพี่นานสวัสดีครับน้ำก็น้ำรถกอไก่7586นะครับปฏิรถท่านด่วนครับนั่งรอเดี๋ยวก็สำหรับเจ้าของรถนะครับมาสด้าสีขาวป้ายแดงกอไก่7586กรุณาไปที่รถของท่านที่สุสานป่าจ้านะครับที่จอดไว้นะครับเพราะว่ามีกิ่งไม้ตกใส่นะครับกิ่งไม้ตกใส่เนอะตรงบริเวณกระจกนะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับเป็นรถป้ายแดงเป็นรถป้ายแดงนะครับมาสด้าสีขาวป้ายแดงกอไก่7586เจ้าของรถอยู่ที่ไหนครับกรุณาไปที่รถของท่านด่วนเชิญญาติโยมแขกผู้ใหญ่บนอาคารชั้น2เด้อสังเกตพอเด้อเจ้าหน้าที่ผู้ฝ่ายต้อนรับก็จะมีตราธรรมจักรติดหน้าอกเชิญเพื่อนขึ้นไปกินข้าวที่ชั้น2แล้วก็พี่น้องญาติโยมศรัทธาที่บ่ได้รับอาหารหมู่ลูกนักเรียนดูแต่ได้รู้เนอะแจกอาหารหมู่นี้เราได้หมดหรือยังกินกับโบล่ะจะไปมอก็ถ่ายรูปเพื่ออู้เรียบร้อยก็ถ่ายตะกี้บ่ได้ยินเสียงตุ้ลุงบ่ได้อู้จ้ะฟังถ่ายจ้ะเป็นยังจะได้จัดการคนเดียวแม่เข้ามาจะใส่เลยขยับมานั่งครับช่วยดูแลอาหารกล่องที่เขาจะแจกเด้อขออนุโมทนาขอบคุณเจ้าของโรงทานทุกโรงทานกระเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าของโรงทานเข้ามารับของที่ระลึกเด้อทุกโรงทานตัวก็พ่อแม่ศรัทธาที่นำลงทานมานะครับก็ถ้าหากสามารถที่จะฝึกน้องๆนะครับจิตอาสาได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะจัดแจกนะครับก็สามารถที่จะเอาเฮือมาแจกตามเก้าอี้ถ้าว่าพ่อแม่ท่านใดบัดสะดวกในการที่จะลุกนั่งนะครับก็เฮือนั่งอยู่กับตี้เดี๋ยวขอเฮือน้องๆนะครับช่วยความสะดวกนะเราจิตอาสาทุกท่านนะครับที่มาช่วยงานในวันนี้เอาบุญเอากุศลด้วยกันนะครับก็ขอให้ช่วยในการที่จะได้นำอาหารมาแจกเพื่อกับผู้ที่มาร่วมงานครับเพราะว่าวันนี้คนนักนะครับหลายพันคนนะครับคนเป็น1,000-2,000 คนฉะนั้นมันอาจจะบัดสะดวกในการที่จะเดินนะครับไปรับอาหารจ้างฟ้อนก็ฟ้อนตอนเพื่อกินข้าวกินน้ำดิสักยกเนอะจ้างฟ้อนแม่บ้านเฮาที่ได้ฟิตซ้อมกันมาอุ้ยอย่างมาตะหลังไว้ก่อนสำหรับท่านที่จะมาร่วมอนุโมทนาร่วมมุทิตาท่านอาจารย์พระครูวิศิศิลาภรอยู่ตะลุ่มก็เดี๋ยวจะลงไปลุ่มพวกกันลงไปลุ่มเอาไปตั้งลุ่มกันเดี๋ยวเอายกนี่แล้วจะลงไปลุ่มเดี๋ยวขออยู่ตั้งลุ่มรอกันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านพระครูจะลงไปตั้งลุ่มนะครับเมตตาจะลงไปตั้งลุ่มเพื่อที่ตรงบริเวณศาลานะครับด้านล่างนะครับอันนี้ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวท่านจะไปบอลเนอะ
ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังปกปติอิจิตังปฏิตัง วันนี้นะครับมีคนมานับมาหลายนะครับก็อยากจะให้ทุกท่าน ปนัสโสยะถามณิโชติระโส มี ยะ เว ถา ลา ปณิมัน เตียวพอเตียวแอวทั่วๆนะครับเราต้องฟังปิกแล้วก็อาหารนะครับโรงทานก็มีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับจะมีการเททองนะรอพระเจ้าทองคำพระสิงห์ทองคำนะครับในๆเข้ามาแล้วร่วมวันเกิดแล้วก็เดี๋ยวร่วมรอพระทองคำด้วยกันนะครับต้องหีบต้องฟังปิกกันเนอร์วันนี้เป็นวันดีมากๆเพราะว่าเมื่อแต่เจ้านะครับมีฝนตกลงมาแต่ว่าตอนนี้นะครับมีบัดเดียวตอนนี้นะครับฝนมามีแดดก็ออกทำให้อากาศปลอดโปร่งนะครับสะดวกในการที่จะได้ร่วมกันทำบุญนะครับในส่วนของที่วัดวังสีคำของเราวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับครูบาอาจารย์ทุกโสนทุกองค์นะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้กับข้าวจะมีด้านหน้าเน้อก้อยแม่เน้อลงทานนะจะมีด้านหน้านะครับเพราะว่าบางคนอาจจะสะดวกในการที่จะรับอาหารนะฮะอันนี้ก็ทางพี่นานจัดลูกชิ้นมาเลี้ยงนะครับลูกชิ้นทอดก็แบ่งกันไปนะครับนอกมาอาจจะสะดวกสักน้อยหนึ่งนะครับตอนนี้บริเวณทางเดินขอขยับกันหน่อยเนาะเพราะว่าคนทางในก็ออกมาได้คนทางนอกก็เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวค่อยๆนะครับระวังถาดเข้าตัวนะถาดเข้าตัวก็ขยับขยื่นกันนะฮะค่อยๆเพราะว่ามันอาจจะจราจรติดขัดไปหน่อยนะครับมีบริเวณอาหารอยู่ด้านนอกนะครับอาหารจะอยู่ด้านนอกถ้าไผ่ยังบ่ได้นะครับไผ่ยังบ่ได้อาหารนะครับพ่อแม่ท่านใดยังบ่ได้อาหารด้านหลังนี้บอกว่าหมดหรือยังนะฮะแต่ว่าด้านหน้ามีนะครับด้านหน้ายังมีอยู่นะฮะโรงทานมีหลายอย่างแต่ว่าถ้าสามารถลุกได้ไปได้นะครับก็ขอยักคือขยับขยื่นไปซ้อไปพอนะฮะมันมีหลายอย่างนะครับถ้าเฮารอก็เพื่อนนำมาฮื้อบางครั้งก็จะได้เต้าที่เพื่อนนำมาฮื้อนะฮะเพราะว่ามันอาจจะสะดวกนะครับเนาะเข้าออกอาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับวันนี้ผมพี่หนานบุธิชาติคำพันนะฮะรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกับท่านอาจารย์พระครูวิศิศิลาภรณ์นะครับที่เจ้าในวังมาจากทุกทิศทุกทางนะฮะติดตามทางขึ้นสถานีหลายๆขึ้นไม่ว่าจะเป็น96วัดดอยสุเทพไม่ว่าจะเป็น 4.50 ว่าจะเป็นเครือข่ายวัดหนองกายไม่ว่าจะเป็นที่ท่านก็เชื่อมสัญญากันต่อกันไปนะครับวันนี้ผมเองก็ยินดีฮะเป็นคนที่ได้มาอาศัยนะอยู่หมู่บ้านวังสีคำนี่มาตั้งแต่ปี2557นะครับได้มาอยู่ที่นี่นะ57ละนะนี่63เนาะ63ละผ่านมาหลายปีฮะครับวุฒิชาติคำปันครับสวัสดีครับอ๋ออยู่หลับปูนก้าใช่ก้าอ๋อแม่วางอ๋อนามสกุลเดียวกันพระครูศิริสุตาพิมลก็คำปันเหมือนกันเนอะตุ้งหัวจ้างนะคำปันเหมือนกันพี่นานสะอาดพี่นานผู้ที่ชาติไม่หน่อยประชาชนต้องการปะนะครับเดี๋ยวครับรอกำเดือนนอกกำลังอู้จ่าตั้งลุ่มครับอย่าไปฟังปิ๊กกันเนอะพ่อแม่เดี๋ยวเขาจะมีการล่อครับยินดีครับเขาจะมีการล่อพระเจ้าคำอยู่นะฟังปิ๊กปีที่แล้วพี่หนานเองได้มาจัดงานวันเกิดเดือนพฤษภาที่นี่ได้100,000 กว่าบาทแล้วก็มีญาติทำเพื่อทองมาตาม20 บาท 400,000ปีนี้ไปไหนมาได้ต้องมาร่วมรอทองกับเพื่อนเพราะว่าปีแล้วร่วมบุญไว้เยอะนะ
ดังนั้นปีนี้นะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับไฮไลท์นี่นอกจากสืบชะตาแล้วไฮไลท์คือหล่อพระสิงห์ทองคำนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของวัดวังสิงห์คำท่านอาจารย์พระครูวิศรีศิลาภรณ์เพิ่นบอกว่าตามตำนานเนี่ยที่หน้าวัดเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นวังน้ำนะครับมันเป็นวังน้ำทีนี้มันมีพระสิงห์ทองพระสิงห์เนี่ยนะเพิ่นลอยมาที่หั่นมีคนไปเก็บขึ้นมาแล้วมันก็หายไปแล้วก็เก็บขึ้นมาแล้วก็หายไปสุดท้ายแล้วก็บอกว่ามีไหนนะครับทีนี้ท่านอาจารย์พระครูวิศรีศิลาภรณ์ก็บอกว่าก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่เจ้าคณะตำบลนะฮะสร้างบุญสร้างมีมาเมินนานก็จะลองรวบรวมนะฮะสักกรรมหนึ่งนะประมาณที่ท่านตั้งใจไว้108 บาทคำนะฮะซึ่งปีแล้วปีก่อนนี่ทองมันเพิ่งมาขึ้นปุ้งกระฉูดขึ้นมา30,000นะฮะถ้าเป็นปีนี้นี่แก่แน่นะครับแต่นี่ดีว่าท่านรวบรวมไว้ก่อนที่จะเกิดโควิดมันก็เลยสบายเพราะว่าจะรอตั้งแต่ต้นปีละติดโควิดมาเรื่อยจนถึงวันนี้นะครับการตั้งใจรอพระเจ้าทองคำนี้เหมือนเจ้เพิ่งมาคิดนะครับท่านพระครูคิดไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละโยมที่ยังจะมุทิตาก็เดี๋ยวเจิญที่ในศาลาเนอะเดี๋ยวทุกท่านจะลงปฏิศาลาศาลาตั้งรูปนะครับเนาะครับที่ศา ครั ลา บ ลุง ก็เดี๋ยวถ้าจากพระครูวิชิตศรีลาภรณ์จะลงที่ศาลาตั้งรูปนะครับอีกพ่ออีกแม่ท่านใดที่ยังไม่ได้มุทิตานะฮะก็รอสักกรรมนะฮะเดี๋ยวเพิ่นจะลงแล้วก็ก้อยนะครับก้อยมามุทิตากับตั้งรูปเพราะนั้นเมื่อได้โอกาสเวลาวันนี้เป็นวันดีวันงามนะครับแล้วก็ฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับทั้งที่มีพายุครับขอบคุณครับแม่ครับทั้งที่วันนี้เพิ่นว่ามีพายุนะมีฝนนะ22 23เนี่ยนะแต่เจ้านี่มีฝนตกอยู่5 ไฟดับไป2 รอบผลสุดท้ายพระครูวิศรีศิลาภรณ์นี่แหงนักแกเหมือนกันแหงขนาดนักอ่ะสามารถไล่ฝนได้ สามารถทำให้แดดเปล่งขึ้นมาได้นี่บ่ธรรมดาต้องบอกว่าบุญบารมีศรัทธาเจ้าบ้านบางสีคำนี่ลุ้นกับขนาดเจ้านี่นะถ้าหานั้นมันมาจบนะทุกทีมันตกยาวไงถ้าหานั้นมาจบศรัทธาหายแน่นะอาจจะหายไปเป็นเกิงวะนะครับดังนั้นวันนี้ศรัทธามากันได้ยินว่าครับมาจากต่างจังหวัดโดยจ้ะครับมาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับหลายที่หลายต่างนะครับตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเรียนเชิญนะครับด้านหน้าเรายังมีอาหารไว้รองรับนะครับอีป้อยแม่ที่อยู่ทางในนะครับใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะสามารถที่จะขยับขยื่นออกมาได้นะครับก่อให้ออกมาซ่ออาหารกินนะครับเพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่กับที่บางครั้งอาหารมันอาจจะไปบ่ถึงนะฮะฉะนั้นถ้าหากมีคนหิ้วมานะครับก็ให้ยกมือตัวนะเพื่อจะได้เตียวเข้ามาหาได้เนาะบอกว่าใครท่านใดได้กินหรือยังไม่ได้กินนะครับวันนี้มันอาจจะค่อนข้างจะแออัดหน่อยเพราะว่าคนนักคนหลายครับแม่ครับโอ้ได้กันบุญบารมีนะครับนะการล่อพระพุทธรูปครับเอาอีแม่เปิ้นเอาทองฝากไว้นะเดี๋ยวจะเอาไปหล่อด้วยเปิ้นนะครับเพราะว่าถึงมันจะมีค่าน้อยแต่อีแม่ก็อยากทำนะอนุโมทนากับอีแม่เนอะมันหายไปแหกข้างวะนะอันนี้เปิ้นเขาตุ้มหูเนาะแม่เนาะตุ้มหูเนาะมันหายไปข้างมันเหลืออยู่ข้างเดียว เป็นยังเดี๋ยวเอาไปรวมกันวะเนาะไผ่ที่จังในนะครับที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับตอนนี้มีน้องๆจิตอาสานะครับกำลังไล่เอากับเข้ามาเป็นรอบไปนะครับไผ่ที่ลูกบ่ได้ไปบ่สะดวกก็ยกมือสูงหน่อยนะยกมือสูงนะเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาส่งเฮ้อเนอะน้องๆที่เป็นจิตอาสานะครับก็ขอให้นำอาหารเข้ามาตั้งในนี่น้อยเนอะ
เพราะว่ามันยังมีท่านที่เป็นสวนะฮะจำนวนแห่มหลายท่านอยู่ยังบ่ได้รับประทานอย่างเตื้อนะครับถ้าใครมีอาหารมาให้ยกมือเนอะยกมือขึ้นนะครับ ตีเลยกองเริ่มบรรเลงเลยจ้างฟ้อนจะฟ้อนแล้วเนอะ จ้างฟ้อนจะเอาก็เอาจะฟ้อนเลยนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันก็ต้องแบ่งกันเนาะ เดี๋ยวขอไม้ไปใส่กล่องก่อนเดี๋ยวบ่ได้ยินจ้างฟ้อนบ่ได้ยินเพลง ตอนนี้จ้างฟ้อนนะครับของสถาบ้านวังสิงห์คำก็เพิ่นเตรียมตัวเครื่องดนตรีพร้อมหรือยังข้างล่างพร้อมแล้วข้างล่างพร้อมแล้วเนาะจ้างฟ้อนนอกกับงอกหัวจ้างฟ้อนกับงอกหัวก่อนพร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมเมินละเอ้าตั้งโบนเปิดเลยเครื่องเสียงเปิดเลยมิสมามิวสิกเริ่มมิวสิกเริ่มเลยตอนนี้ก็กินข้าวกันไปก็พอจ้างฟ้อนสวยๆงามๆไปตัวนอกพอเจ้าฟ้อนสวยๆงามๆไปด้วยกันนะครับเตียวตรงช่องว่างก็ได้ลูกช่องไหนว่างเตียวไปเลยลูกจ้างฟ้อนเพื่อจะฟ้อนละเดี๋ยวมันมีพื้นที่ตั้งวงมันจะตั้งเพื่อจะตั้งวง ลืมไปต้องตั้งวงก็มีที่ตั้งวงเหรอระวังนะครับระวังเล็บมือนางนะ จะเกาะตาระวังหน่อยอ้อมปุ้นก็ได้อ้อมทางไหนปุ้นขอหาถุงดำนะครับถุงดำที่จะมาใส่ขยะหน่อยเนอะเจ้าหน้าที่วางสินค้าของเราครับหาถุงดำเมื่อตัวเนี้ยถุงดำถุงดำที่จะมาใส่เศษอาหารนะครับใส่กล่องใส่อย่างนะครับตอนนี้พี่น้องที่จะได้ปูจาแผ่นทองคำขจายมาปูจาเลิกเดียวเพื่อจะเอาหล่อแล้วครับนะรวบรวมแล้วนะครับขจายมาปูจานะครับชุดละ99นะครับพี่น้องระวังจ้างฟ้อนนี่พยายามแอบเข้าหนังในนี่เลยเนอะครับพี่น้องท่านผู้มีนักศิลป์นักบุญเตียวเข้ามาทางในครับนะอินดูจ้างฟ้อนนะครับเตียวเข้ามาทางในนิดหน่อยนะครับตอนนี้พี่น้องขจายปูจาเห็นเนอะปูจาแผ่นทอง99 บาทนะครับนะแล้วก็แผ่นตุงให้เรื่องตัวครับที่ในสลาครับนะครับไม่ละครับคมสันและดีดอยพดสาวอย่าทำงานพดสาว
คุณลงทานทุกลงทานได้ขอบคุณพี่นานวุฒิชาติคำปันวันนี้มาช่วยเป็นพิธีกรนะครับนะขอบคุณนักๆโดยครับพ่อครูอ้วนโดยนะครับป้อนานสะอาดโดยนะฮะและจ้างฟ้อนบ้านเฮาและจ้างฟ้อนหลายตี้หลายโหนขอบคุณนักๆโดยเนอร์นะครับแผ่นทองที่วัตถุมงคลนี่นะครับนะขจายปูจาแผ่นทองเนี่ยเนอนะครับก็เดียวจะรอละนะครับทำพิธีรอถือว่าปิดแล้วนะฮะตอนนี้มีโอกาสขจายปูจาพ่อแม่พี่น้องแผ่นละ99 บาทแถมตุงเนื่องตัวตุงนี่เอาไปแขวนไว้ที่ข้างพระธาตุที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับนะแล้วก็แผ่นทองนี่ก็เอาใส่ไว้ที่ผ่านเนอเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับชื่อของท่านจึงนะจะอยู่ในพระพุทธรูปทองคำนะครับตลอดไปจนอายุเป็นพันปีไปตั้งหน้านะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับเข้าใจปูจาเนอนะครับนะฮะ99 บาทนะครับครับแล้วนำไปแขวนที่พระธาตุนะครับทางในนี่ถ้าไผ่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็สามารถออกไปดูทางนอกได้อยู่นะครับเชิญนะครับท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับเชิญด้านหน้าก็ได้นะครับถ้าหากว่าอาหารมาถึงก็พอลูกได้ขยับได้ก็เรียนเชิญนะครับขณะนี้ท่านกำลังได้ติดตามนะครับรับชมการฟ้อนนะครับจากคณะแม่บ้านของบ้านวังสิงห์คำของเฮานะครับซึ่งก็ได้มาฟ้อนเพื่อเป็นการบูชานะครับเนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ57 ปีพระอาจารย์พระครูวิศิศิลาภรณ์นะครับแล้วก็จะมีการเททองนะครับหล่อพระเจ้าทองคำตามกำหนดการก็คือเวลา 13:09 นาทีนะครับตามกำหนดการนะครับซึ่งตอนนี้ก็เธอได้พักรับประทานอาหารกันก่อนนะครับตอนนี้พระอาจารย์พระครูวิศิศิลาภรณ์กำลังเดินทางลงมาเพื่อที่จะไปปั่นฟ้อนเพื่อกับศรัทธาที่จะมาพุทธิตาวิญญาทางนี้นี่หามาอันนี้ตอนนี้คุณนงอภิญญานะครับนักร้องประจำสถานีขึ้น96นะครับเดินทางมาถึงที่นี่ละนะครับเดี๋ยวจะได้หันหน้าค่าตาอุจากับบรรดาครับหน่อยไผ่อุจักไอ้โหน่งพวกเนี่ยโหน่งอภิญญาทักทายหน่อยขอบคุณครับแฟนครับนักโหน่เนี่ยก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้เนื่องมาฝากข้างเนาะก็ขอมีความสุขกันขอร่ำรวยแล้วก็ขอมีความสุขตลอดไปนะครับขอบคุณครับจะแผ่นทองคำแผ่นทองนะครับขจายเนอจะแผ่นทองที่จะนำรอเนาะ
จะนำหล่อนำหลอมนะครับไผ่มาได้เขียนนะครับไปทำบุญได้เนอะทำบุญแล้วก็เดี๋ยวเพื่อจะเอาหลอมรวมไปกับทองที่เพื่อจะหล่อนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสของว่าโอกาสสุดท้ายก็ว่าได้เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อจะรอแล้วช่วงบ่ายนี้เพื่อจะรอละผมเองก็ได้มีโอกาสร่วมหลายครั้งหลายคราวก็ดีใจวันนี้ได้หันการล่อพระเจ้าทองคำนะครับที่ได้รวบรวมได้ช่วยกันประกาศประชาสัมพันธ์นะครับสาธุครับจ้าได้จ้าอนุโมทนาอนุโมทนา ขอบคุณครับขอบคุณจ้าได้อนุโมทนาเนอะสาธุครับ จำเนียวจะรอแล้วเนอะนะครับขจายปู่จางเนอะแผ่นทองคำ99 บาทแผ่นตุงนะเขียนชื่อวันเขียนปีเกิดตุงเนี่ยไปแผ่นที่ข้างพระธาตุแผ่นทองคำนี้ถ้าเขียนแล้วเอาใส่ที่พานไว้ชื่อของท่านนี้จะอยู่ในพระพุทธรูปทองคำแผ่น10,000 ปีไปตั้งหน้านะครับพี่น้องครับนะมันมาไหวมาสายกว่าเรียกกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไข่เตียวกายจ้องฟ้อนระวังนะครับระวังเล็บเนอะจ้ะระวังเล็บเนอะระวังเล็บเนอะปืดแก้มตาเด้อ คนฟ้อนเปิ้ลมาพอนะเขาต้องพอเปิ้ลคนเดียว เดี๋ยวอ่านนะ ตอนนี้นะครับโรงการจะรับของชำร่วยข้างล่างหรือเปล่าพระครูรับของที่นี่เลยนะที่ในศาลานี่แม่ไปที่ศาลานี่เลยครับถ้าพระครูอยู่ข้างล่างนี่ไปฮับที่นี่เลยนี่ข้างล่างจ้ะครับวันนี้ต้องขอสุมาภัยนะครับอาจจะต้อนรับกันบัดทั่วถึงนะครับต้องกราบขอสุมาภัยแทนท่านอาจารย์แทนคณะสถาบ้านวังสีคำของเฮาเพราะว่าคนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะมากๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยวันนี้นะครับพ่อยแม่มาจากหลายที่ต่างนะครับครับตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เรียนเชิญนะครับมีอาหารจัดกินนะครับเพื่อกับทุกท่านได้รับประทานกันโอ้มาใหม่เฮ้ยอันนี้มีลาบคั่วกับนึ่งกับข้าวเจ้าเนาะลาบข้าวกับข้าวลาบนึ่งลาบกับข้าวเจ้านะครับข้าวลาบวันนี้ร้านลาบลุงแกนนะพอเย็นยกลาบมาบริการระวังนะครับระวังเล็บมือนางระวังเล็บมือนางตอนนี้นะครับข้างนอกนี้เนาะมดแล้วก็มาเรืออย่างแล้วก็ ลงทานมดหรือยังลงทานอยู่มดหรือยังนะครับเดี๋ยวดูนะตอนนี้มีลงทานมาเพิ่มนะครับมีลงทานมาเพิ่มก็เดี๋ยวต้องดูก่อนลงทานลำไยเนอะวันนี้ลำไยหน่วยเละมาเล่นเนอะตอนนี้นะครับยื้อพอลงทานก่อนว่ายังเหลือลงทานอย่างท่องตอนนี้นะครับลูกชิ้นหมดแล้วครับไม่เหลือแล้วลูกชิ้นมีร้านนาหมดแล้วนะครับพี่สุปานีก็หมดแล้วมีใครอีกข้างในนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ลงทานหมดแล้วนะครับเนอะทางหน้านี่มีละนะครับตอนนี้ก็มีค้างต้นผ้าป่าค้างต้นผ้าป่ากระเดียวก่อนเนอะต้นผ้าป่านะกระเดียวก็ตาลน้ำดื่มยังมีอยู่ลงทานน้ำยังมีอีแม่สอทอใจยศ
นอสีที่บงน้ำยังมีอยู่นะครับน้ำยังมีอยู่เนอะน้ำโคกน้ำขวดนะครับยังมีอยู่นะครับนอกนั้นแล้วก็กำลังไล่สำรวจอยู่นะครับว่ามีโรงทานอะไรอย่างเหลือพ่องในด้านหน้าของวัดนะครับตอนนี้น่าจะเป็นน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานน้ำของคุณชัยวัฒน์บุญยวงตอนนี้คุณชัยวัฒน์บุญยวงยังมีน้ำนะครับไว้เลี้ยงข้าวเหนียวนี่ยังเหลืออยู่ก็ข้าวเหนียวดำกะทิสดยังพอมีอยู่นะครับข้าวเหนียวดำกะทิสดยังพอมีอยู่นะฮะเดี๋ยวดูโรงทานอื่นต่อนะครับตอนนี้ด้านหน้านี้มีอย่างแหมนี่มีละเหลือก็งอกกับกะลำหมดฮะยังเหลืออย่างยังตอนนี้ทางโน้นทางโน้นมีก๋วยเตี๋ยวทางโน้นยังมีก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนกำลังสั่งเส้นอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยวกำลังสั่งเส้นจะทำเพิ่มก้าเป็นผัดไทยของใครเอ่ยพ่อหลวงทองพูนสามูลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11บ้านน้ำบ่อเย็นพร้อมญาติพี่น้องนะครับตอนนี้จัดผัดไทยแต่กำลังลงมือผัดเพิ่มนะครับเนื่องจากคนมีนักมีหลายดังนี้ยังมีโรงทานขนมเส้นของขายพ่อหลวงสมพงษ์คุณเอกชัยคุณอรพันธ์วงฤทธิ์นะครับขนมเส้นยังมีอยู่นะครับเด้อมายืมมาพอได้ครับผมตอนบ่ายป้าวันมีเนาะมีขนมเส้นนะครับตอนนี้มีน้ำนะครับโรงทานน้ำผัดไทยก็กำลังเพิ่มนะครับกำลังพัดเพิ่มอันนี้เหลือก็ขวดโหลจ้าหมดแล้วเนาะอันนี้น้ำจากที่ไหนครับน้ำนี้จากที่ไหนแม่อำนวยอาริดอยอยู่นี่นะครับอยู่ที่โรงทานนี่เนาะยายเนี่ยโคศกมีอันสักถ้วยได้พี่หนานวิวที่ชาครับขอบคุณพี่น้องบ้านต่องกายนะครับขอบคุณพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านนะครับเนอะที่ได้นำโรงทานมาเลี้ยงด้านนอกนี้ยังมีอยู่นะครับอันนี้ปิดซอยเลยหมดแล้วก็ปิดซอยเลี้ยงหมดพอดีปิดซอยเลี้ยงกับมดก็หมายความว่ายังมีของพ่อหลวงนะครับตึงพ่อหลวงบ้านเฮาตึงพ่อหลวงบ้านหมู่11นะครับก็ยังมีอยู่นะครับเนอะบอกว่าจะเป็นผัดไทยไว้เป็นขนมเส้นแล้วก็ยังมีโรงทานน้ำดื่มสำหรับครับขอบคุณโรงทานด้วยนะโรงทานบะลำไยมีนอกไหมเนาะบะลำไยสดกำลังมาไอ้นงอภิญญาอยู่ที่ไหนกรุณามาที่หน้ากันที่หน้าปลายวัดวังสิงคำเพื่อกรรมไอ้นงอภิญญาเนอะตอนนี้ไผ่ที่จะเดินทางขึ้นไปที่จอดรถนะครับที่ชาปนสถานก็ขึ้นรถได้เลยนะครับเขามีรถมารับส่งนะฮะรถรับรถส่งนะครับเนอะดังนั้นไผ่ที่จะวีลานาเชียงใหม่เป็นโรงทานบะลำไยนะครับลำไยไอติมขอบคุณนะครับมาจากสวนเริ่มบะลำไยบะไลสารเริ่มบะไลใส่สารบะลำไยนะครับขอบคุณโรงทานพี่หนานบุธิชาติขับปันหมดลืมแล้วของพี่หนานนะหมดแล้วครับหมดละลูกจีนทอดมีละคมสารดุษาแมมได้สักถ้วยมันมีอันนี้เหรอคนเอามาเลี้ยงยังไม่ได้จีมสักแกนเลยเนี่ยเอาไว้คือแกนหนึ่งเนาะ30 กิโลไม่ได้จีมสักแกนวันนี้เป็นยังไม่ได้กินกันเป็นยังข้าวกำต้มแม่แก้วบ้านน้ำบ่อเย็นยังหมดเตื้อถ้าตั้งหลังนี่ยังมีอย่างอยู่กันเนี่ย
ตั้งหลังวัดนี่มีอย่างว่างโอ้ขอบคุณครับ อนุโมทนาได้เข้าพัดเหวกองกันน้ำเหวควรรอดตายแล้ววันนี้ ฮะคมสันอลีดอยอยู่ไหนเพื่ออย่าเข้ากองฮื้ออย่าเอาเมาส์เอิ้นมาด่วน อยู่ที่ลงทางพี่หนานบุธิชาติเนี่ย โอ้มาอยู่แน่ปุ้น ครับ แน่วาดปุ้นเพื่อเสาะหามาเจิมได้กี่นะ ก็อาจจะฟังปิ๊กกันนะครับเนอะกินกันให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปฟังปิ๊กเด้ออย่างฮะหมอเอาแกะเลยแกะใส่เลยมือข้างเดียวใส่ได้เด้อ ผมได้ละ ได้ล่ะ ลูกจิ้นน่ะเพื่อเอายุดไว้ให้ผมครับ ดีละพ่อแม่เฮาก็กินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องน้ำห้องท่าจะมีนะฮะครับได้ห้องน้ำดังหลังก็มีเนอะดังหน้าก็มีนะครับ เอาที่ว่าสะดวกว่าเนอะใครยังบ่ได้เขียนชื่อลงบนแผ่นทองนะครับใครไม่ได้เขียนชื่อลงบนแผ่นทองเหลืองเดี๋ยวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อจะลอมกันละเนอะในช่วงเวลาตอนบ่ายนี่นะ มาจดออนไลน์มาหมายเอาชื่อร่วมทำบุญแผ่นเท่าใดก็ไอ้คมสารอาลีดอยแผ่นละ100กะแผ่นละแผ่นละ99เอาแผ่นละ99 100กับเอาเนาะ ร้อย